Hãy subscribe
olong lo ke pangi kan dukcen valai o thai kan cha dam na ka silau i nangam na ka silau i lop na ka silau kan pathian nang ma olong kan dam na si nang ma olong kan lut na ka si nang ma olong kan nun na ka si tu chun cha na ka pa na fa pa mang na bia kan thai ter tha kan nun kna kan impact di kan nun na sun pa na ding cha si ko se kan chan kan program kan zai zong te na ko thiang chung kan pe fa pa ji su khin min thla kan cham kan pathian amen kan zapi kan thu laiชาตรงนี้กันปะเทียนอามาซาบิกามินทั้งชาโกเซนั่นดีลักจีชูนี่ได้หนักเป็นเปียกของนาซีจีชูเฮบวยตรอกะราลออารักโนชันตักตักจูได้หนักหัวกะราบวยปามินทั้งชาโกเซเสียจงงานนี้น้องตั้มปีประเทียนเป็นไงล่ะนั่นบัจจ่าประเทียนมาลงอาเมนอาเมนฮาเลลูยาชาตรงนี้กันประเทียนเล่นทางชาเป็นเซ่ใช่กันนี่จนฮีโร่กระดูฮิโลงเสลากันตักซาจงโชกระดูกันชราวจงโชกระดูอาศัยนายันจงฮันฮีตักซาจงอัศโกลากันทิ้งลงจงโชกลาอัศโกเรามีจุดประเทียนอากันเปียกมีชราวเทียมหินเสียจะจะเสร็จจนทั้งชัดนักที่มีจุดสลบไหมกันตัวโคเรามีตัวเบียกหนักจนทั้งชัดนักฉบับมีแสงใช่ก็เรามองใช่ไหมทั้งชัดนักกันที่มีจุดกันมาตัวมีใช่ไหมกันตัวโคเรามีตัวเบียกหนักจนลดหนักมีแสงอาเมนอาเมนอาเมนใช่ก็เรามองแต่ที่รักลงเลยล่ะที่ดีกันดีกันดีอาทิตย์ก็ชิมละที่กันจันในนี้โดนตุกตาเจ้าพี่ก็ชั่วบักเฉยยิสูฮีเดียวยิสูฮีรักเพียงรักเพียงเอาเวเนี่ยใบเบลเดียก็เจียวคงจะเอาเฮ้สักเรามาที่ให้มีเป้าก็ชนะเราดียังต้องมีเป้าเราดีล้มหนักก็ต้องมีเป้าเราดีห้องหนักก็ต้องมีเป้าเราดีไอ้หนักหูดูมีเป้าเราดีนักอำนาจเจ้าต้องมีเป้าเราดีอาเมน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 สักเรามาBoy petang cantik jamur lekale, lele dang lesiling neting lo.
เทียนนางมาจุรินตรักนาสีนักในเปียกันจนนี้ภายเลยกันนุนนากับพระเทียนล้ำชิมตูเลยฟิมชิมตูดิ่งนางมาในชวนในกันชัวเปียกจังจันมินทำชาเกาเซอาเมนช่วงมีชนนักเวียเตหิคุระรำจุงกลุ่มเกาเซลงนักกลุ่มเกาเซฟิมนักกลุ่มเกาเซชนนักกลุ่มเกาเซร้ายใจนักกลุ่มเกาเซกันลุงไอลมทุกกันจานตามีกันนุนนานุกุเทียมหิมชุมกันแบบฟ้าจีสุนันินทากันจำกีกันปะเทียนวันนี้ที่ชวนนางเพดิทัสเซเขาดิ้งจานทางกันเจ้าฟ้าทันตูกันไปเทียมินเทียงทางทัศกเสกันซาบิเตกันดิวทลายฮาเลลูยาไปสรีกันนอนทลายเลปุ่มอับนักกันไงทลายฮาเลลูยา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 ฮาJangan kapa jangan trust me kan set kan kapa kan di lok tiran kapa tu jangan kan intan thon kapa na chin sarawai kan terpilo kapa nang man Dubai kan intan chat ko na ha kapa na chin sarau thon na ai kapa minum papa pakhachi chua kapa tum ter ko kan di lok tiran kan nang chin inver te chu cham me kap tu Yesu me tha jam tiang amen amen ning chunga tian ni atharin ki soin pe ka na se amen
มีกันปะเทียนทาเกาเสะต้องฟังนั้นกันเจ้าแต่ริจานึกนามิงกันในทั้งทัดนั้นจุกกันลงไอลมกันปะเทียนกันเจ้าบอลลูมีทัชวดนางทรงในกันเจ้าแต่ริจานึมินทั้งทาเกาเสะกันจานตั้งมีกันนุ่นนางนึกเทียงพิมชงกันแปะพระปาจีสุครีนามินทากันจำกันปะเทียนกันซาปีกันถูไลฮาเลลูยานั่นดำหมอนั่นลวดหมอนั่นดำตักหมอกันปะเทียนทางทัศดำนากสิกันปะเทียนทางทัศลวดนากสิกันปะเทียนทางทัศล้มนากสิกันเจ้าบัลเรามีล้มนักกันเจ้ากลมอกันปะเทียนอัฐาตุกันปะเทียนลองทางทัศจริงจุสิทุกท่านเจ้าทินทางอับดมีฉะนั้นนุ่มตีมอทินทางอับดมีฉะนั้นนุ่มตีมอบทปัจฉาตุกันทินทางข้ากันมาเลยกันสีนุ่มเจียวอินบ่าเรากันตุ่มเตียวดีสลามอบอยปานี่กันตัวเปียกมีร้องเสียสิกลมอฮาเลลูยาฮาเลลูยาสะชวนักจูนั้นจะอะใจติกมันอีเร็วบนเรามีติวาบรรทุกอินอลวนอินอลวงซุงซัลเกาหาใช่ไหมกันอลเบียข้ารักไงโอโลที่แกให้ดูดาไลตักซีปีปัทเทียนนอลเบียข้ารักไงโอโลที่แกให้ดูดาที่เราก็บอยปานันตีนะจูกันเฟียงมั้งใจติกมันติมจะอดงบัลเราที่นักอดงบัลเรามีติวาบรรทุกอินสะชวนักจูอลวนอินอลวงเกาหาอินทองปางจูลุงลมนักอินอัลปีอูนั้นลวดนักฮะลุงลมนักอินอัลปีอูสัลชุงอินเบบิลอนชุงอินนั้นชัวจังจ้าอะบอยปานีอิสราเอลจูอะคำจังนั่นนี่จูปะเทียนฟ้านั้นสีจังอะจังจ้าอะปะเทียนฟ้านั้นสีจ้าปะเทียนแห่งคำจังนะฮาเลลูยาทุกคริมินกุดเป็นสมนะสิจบไปสักฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาทุกท่านใจทรงบวยปาทังชัดชันเขาดึงอินจานทากันซาวฟ้าทันตุกับปะเทียมินเทียงทังทัศกเอาเสบวยปาทังชัดนาดิมจ้าอาโดดมีฟ้าเลนหาราริงเตอินที่มีทังชัดนากลาเสลาย กันที่ลักษาชาบิกินบอยปานิโทกันโชเปียเขาเสกันรำเล็กกันมีพุนซาอฟนุจงบอยปานิมหังชินเขาเสไทยจริงจงไทยจานจงดำเตกันพันโคนักฮะบอยปาสินาบอมพันทากันจำรีไลเสกันเรียนปนนักวิลเตโนลเนนักวิลเตกันคำดีรินฮาไลเลโลยาเสตันนี่ฮิโคลรำมุนมาลาติฮาเสมุนมาชิมในติฮาเส
kar tong adobik tu nala mal ser min than tha ko se tu zan na kho bi no pe ta kan dobik tu wi pan min than tha se kalom tu sumpa na vede makane pe kan chang ata mi velte na mani thabi lam kan thoi than lai ti kan sum cha kan ha ngam to sumpa lenga na vete na ta si se thin athok ta duk wi pas ni bo chan tha cham pa la ka thian nong di lak cha boy pan thabing thok kan chop ya ko se an chunga si se valaya si se rit lak ahum han anum lo amen long rit lak se amen tu cha boy pasun par kan pila hallelujah hallelujah amen ketila la nan dula hallelujah ti jong ti ko nan dula amen ti jong ti ko boy pasun par kan pila hallelujah amen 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 Leitak zipi amen long te leng chang se hallelujah long te leng chang se ba chatuk tio hallelujah hallelujah tay na kampe tu kam pathiam min thang thang thas kau se boi pa ka thang that thalai thing lau man si jisu thong mi thing kal si ti mi thang that na kha sala kan di lakcha thabigin boy pani thokan chopia ko se hallelujah pa abom I khro har in rian atun khau tu thiang tharau bom tu kan som lai kan zapi kut beng som na se
เสอาชาตุกมีกันประเทียนมาสาบิกะมินทังชากุสะนันดีลักจงอาเทียงคราวที่ช่วยนักจีซูมินทุกกุสะเทียงคราวนี้ดำหนักอันเป็นหาสะเทียงคราวนี้ลบหนักอันเป็นหาสะเทียงคราวนี้นั่งหนักอันเป็นหาสะเทียงคราวนี้ดูนุนหนักอันเป็นหาสะเทียงคราวนี้สลนหนักอันเป็นหาสะเลยตักเฮียประเทียนนี่อโดดตกหนักชิมพลามนั่นดูจัดอินเราจะตัวเอาละรัวปีสูงเราว่าจะใช้เบียร์แต่กับข้าวไหลหมอปลาป่วยแซะกันให้ไม่สัตว์น้ำปลาป่วยปลาเบียร์แต่นู่นนั่นได้ละเราก้าวปีกันตัวเลยโกมกันตุฟจังกันตุเบกันตุรากันตุชีกันรถซิลมาเบียร์แต่กันตุดิเราละกะขัดหลักเองรัวปีสูงเราว่ากันตุมีใครจีขะเกี่ยวไล่หมอบุเลยอะใครจีตุมีเป้าปกเกี่ยวแล้วใครจีตุมีเบียร์แต่อักเก็บหนักเดี๋ยวใส่ดาหาวเดี๋ยวจนทะลุทอหาวอาเมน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 เลยลีอาสังบิกบานาเคนปะเทียนโจสุนปานักมูกเอาเสจนอดดมินทานักเวลาเห็นเริ่มหนักเก่าเสนั่นตารมีอสุลำนั้นเทมาอสุลำนั้นเทมากันเทโลมิลลาตก็วันจงมีเฮปะเทียนมีอัฟปาจีสุขีนะครับนาเราที่สันนินจอกมีสลาวนุ่นหนักนี่จอกมีสลาวฉะนั้นวันเห็นเฮบรวงอันปะระอเมปะระเร็วโลกุ้มทองลีวันจงอันเมจิกันตัวเวลามีขับหนักดิงจ้าท้าแต่นักรัวตัวกุ้มทองลีวันจงอันเมจิกันตัวปะเทียนมีเอาดาวันจงอินเวลากันลาเวลามีสวลอาขับไหลเดียปะเทียนนะเขามันนู่นไหนเปียงอันนี้น้ำเล่าท้าเต็มรัวกุ้มทองลีวันจงอันเมจิกันตัวเขามันนี่วันรุ่มนักวันทิมนักวันดูนุ่นนักแต่ข้ามคนละขัดเร็วเหนียววันจุงจุดที่ชาลังซีมินฟิล์มที่สุยลุงวาร์พุ่นเลยนี่นั่นทำไมที่จุกเลยตักจนเสียงเราฮิตลุกพุ่นเลยอีเลยตักเซปีฮิตลุกช่วยแค่ฝักแค่อารีแค่มีลักอีห้องจุ่มนี่จะอันห่วมแล้วอันดูแล้วชนะเองจีซูเนี่ยไอ้ทอเลยกับป้าเก่งมากกันหลายเท่อาเมนฮาเลลูยาค่ะพี่ตีนกระเรลายขากระเรลายนั่นก็สุดหลายฟันจุงมีเคียกันมาเนี้ยอันเบียกันใจหน้าลายทีฮีนั่นฮัลโหลดารานักเชียงมอวันจุมีนักกันเงินเดียวอารมณ์มีกุเดียนเสียกันเงินนิ่งเหนักเชียงมอไบเบิลกันเรื่องหนึ่งสุดปะเทียนจูลีชิมเบลเราจ้าอภิยาซองเนี่ยลีชิมเบลเราปะเทียนจูอดินตุกจ้าอภิยาซองอดินตุกีกันมาซองakan di lai lo amen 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 tiang belai mi zong kai ko halai lo mo kan mo qua ram châu sa nak kan ngan da kan chiang ko nak ha boi pa ni thak chwa nak kan pe pe sa kan ni chu kha zo lo ko ramin reng kunin ting singarak ra hal kha khua ba ka khan ngay câu tiền ngay câu cái chả lồng tu cái roti sur dia sejo kalau mai cara roti sur dia
แรงคุยคุยติงสิงรักจุ่มฮัลคักขวาแต่ฮอติงสิงรักจุ่มขอติงสิงนี้ซุกตักอีไอเชียมีจูลุงซัดช่างจิงฮัลคาปีเกจวนเคียอัฟนูเบียกมอยโรไลเปียกเตอร์ไอเวนเตอร์ติงสิงหนักนะฟุดเดวติงสิงหนักนะเดรเดวติงสิงหนักนะสีฟ้าเดวนี่นี่ติงสิงไอเวนเตอร์ชูนาซาไอจ็อกเตอร์สโลว์ไหมจุดตัวไอนั่งปีจอกันนี่จะสโลว์วันนี้บุเลยอาศัยตัวป่าประเทศนี้ตัวเฮียกันชอบอารมณ์มีกุมยังเขาเสียทุกเรื่องนักกีฬาที่ชมนี่ร้องดีจังวะนักกีฬาที่ชมนี่ร้องดีจังวะลมนักกินขัดดีจังวะบ้านชัดนักกินขัดดีจังวะตัวนุ่มนักกินขัดดีจังวะร้านไทยนักกินขัดดีจังวะท้องแพงนักกินขัดดีจังวะวันเสียงประหางฟ้าบักกระเสอติมีร้องร้องในกันกุดกันแบกลาวันเสียงประหางฟ้ากระเสอติอกุดแบงมีเดียเตจงะปัจเจียนชนนักนั่นดีหลักจงอพันเกาซาไอจุปัจเจียนฟ้าบักกระเสอติมีอกุดแบงมีเดียเตจงะปัจเจียนชนนักอัดลินนักนั่นจงอพันเกาซาไก่จุดประเทียนฟ้าบักกษตรีอากุตอเบงมีจุงอาฟิมนักจึงนันจุงพันเกาเซ่นักชิมมินิงเป็นนักตัวนิงเป็นกระตัวลาดีสุดแท้สมอนักชิมนิงเป็นกระตัวลาดีนาจะได้ยิชุมนันดีลักษณะทาราวดำนักลุงกบชาข้าเสียจนเทียบยักษ์เป็นอะไรมั้งก็ไอเด็กเป็นอะไรมั้งจังมินุ่งนี่อันตาหนิงมินุ่งนี่อันตาหนิงมินุ่งนี่สุภาอันตาหนิงอินละเราอะโมโตใจอินในมีสมอตั้งการติงตับพี่อันไหนมีนี่มอโตในเรามีอินทราในเรามีแค่เซฟาอันดีนาสมออันกาอันชิมเราส่งอันทินลงเงินอินละเราในเรามีจวนกันสมใจอันกันนาวทัดสมอจุจมตุขาระดิกรีปลีนาปังงานนาในมีเนี่ยดิกรีอินชุงคาระปักขัดมันในเรามีจะเซฟาอันที่ไว้นาอันชงนั้นสมใจนะปฐุมนักอาดัมมีนี่สิสุงล้อแต่อาปัดมีเนี่ยเสฟ้ากันทีนะอาเซนานจีสุนีทีนะตาอารุมซงะอาฟิมซงะอาดัมซงะอามาจีสุอันไหนเราเลยเพียงชราวอันไหนเราว่าจนเสฟ้ากันทีเว่อาเมนจีสุนี่จนมีหนุ่มตาหนึ่งเลยตาเราอาอันไงมีปอกขามีโรมาตีนายังชนะเจ้ามีปอกขามีตามาตีนาการอบตัวการวัดเก่าเสียแค่เราน้ำเชื่อกันเวทักตะกันจะอนุวังทุกเจ้าพอเสียดังสโลโม่เขากันจะเราเจอลิเบอรัลที่มีจุดปุ่มปากเอาสโลไม่บูชาลิเบอรัลพอดีจนได้อินทิลาจุดนี้สโลไม่ข้าน่าเชื่ออินทิลาข้าจำขนาดน่าเชื่ออินทิลาข้าจำเพียงวันจังวันทิลาอาสนะเองคราวน้ำกันมีชาจุน
ที่การนั้นไม่คิดนะชัวร์มาเลยวันรวยสุดชัวร์มานั่นชุกขาเดียเดียต้องดังดิจ่าเช่ที่ชัวร์ถึงจ่าเช่ที่ชัวร์ทำนักไอ้คนจ่าเช่ที่ชัวร์ลงนักกระจกจ่าเช่ที่ชัวร์รับนักกระจกจ่าเช่สกัดลงมากันมาตัวมิ้งหลุดสุดเลย Tingnan siya na we. As, is, os, กระโดดเมย์ก็เวลากระนำฮะทีมจงเฮเบปีเซลารุมจงเบปีเซลาอีดอจงเฮเบปีเซลาทีมจงเฮเบปีเซลากระเทียมมีเบปีเบกระเทียมมีจ้ายิสุคริเฮตันฮิเซยิสุคริไงฮิเซยิสุคริชุนีอุมิเซอาเมนอาเมนนัดซ้ำเตียงเห็นประเทศสินผู้มีสันเซอาเมนกุดนั่งไงมีสองเห็นประเทศสินผู้มีเซสิโนเกนั่งไงมีสองเห็นประเทศสินเซท้องดังไงมีสองเห็นประเทศสินเซกันไงมีเวียลเดนนั่นไงมีเวียลเดนประเทศสินเซสิโมจูจ่าอาจนกันไงมีทิลชาเวียเดนนังมาสินล้อแต่กับหมูเอ็ดีอดองนักอาเมปังอาเข่งกันนุนนักสองเห็นนังมาสินินกับผู้มีเสตีอาเมนอาเมนอาเมนนันที่เราจุงอาประเทศนุนนักพันกูเซ่ประเทศนักพันกูเซ่ประเทศตัวนุนนักพันกูเซ่จะสลงไหม Mi pundang Ramazayon hatar. Let's go.
chana tha tuk mi kan pathian na min tham tha ko se kapa kan ni lom tuk sing shan kan pathian na kan dot nak lak song ngen tuk mi kan chau cha kan lungai lom tu za cha na kan pathian na ma thong na kan dam ta di cha na min tham tha ko se anu na kan dot tuk vel na kan ngai kan chan kan man na kan program kan zai zong vil te nang ma sun pan nak ding cha se ko se kan chan ta mi kan nun nak nang ma ko thiang him chung kan pe papa jisu khrist na min tha kan cham kan pathian Môi bani thật chúa đàn về đi nó sẽ cái giá trị nào mất lối lâu in càng hen cũng phải việc nô nè san phiếu cần chụp việc cái giá trị cái này lái cái này đi cần lối tiền hay là mua Kapaciyang boy pa kan jambe tu kan di tar changla kapaciyang boy pa kan som na kapaciyang boy pa na kan leader shiro ti mizum na kan ngai cha kan lom tu kan si adu kapaciyang boy pa tu jong kan di tar changla boy pa kan ile kan chin cheu ti ka boy pa kan lan tu suna mani kan ta pi than kau boy pa zam dan ti boy pa in heling ka pa nang mani thajini che do jong boy pa de lom te kan thor than ko na mani kan yung pi than ta ne singa long ne bia chimin lom te thakan jamro tu kan pa kan pichya
ตรงนี้กันตะเคียนมันมีทางตากุศลตัวจานะนุ่งหมักหลังบ่ายไม่นั่งวันนี้นั่งมักหนักเลยอินกิปัดให้เปียกหนักทีนั่งมานี่เทโลอินกิบจงอ่ะได้หนักจงกุศลอาเมนร่มจะมีสักจำกันเสียอาเมนอาเมนอาลกุศลRika ngai na kinga danga tu le digai ka nga Christmas lam na ni thar a chuak chang zai da do he Christmas lom chiao si lung khoi mi bial te ei rong chang si be te hem a kan kham tu a chuak chang tông lâu có gì gian đaya ăn nên khiêm mô và nổi và bần hiang cần xuôi ruộng ngã là tuah áp phạt tu kê ngã cần đột na về đi ăn tu kê tông lâu bình in an phen xua lai cùng in tông lâu có gì gian đaya an in khiêm mô và nổi và bần hiang cần xuôi ruộng ngã là tuah áp phạt tu kê xuôi luống
ชั่วนี่จังก้าบุยปปะเชียงฮีเข็นจีกะโซระเบียติจันแซอาตเอ็นจูให้จันตบุยปปะเชียงนมาตะดะเวนจุงเปงานตะตอยสะคมตะเตงกะปองก็ตะทันทนไว้โปเตมาขรันจนมาตัวโปจังกะปองไผลันจนได้ตาตอนนั้นลอยเตียอาตะทันสะอาตะลงคอยไว้ตัวตาตะเวนจุงขวดเตียนตะตอยสะปะเตงกะปองนมาก็ตะสมตีดุกมาตะสมตีน้ำอินตันโตวิโดโกตาอาเมนเดี๋ยวต้องมาคันตูบอกที่เดินไปเที่ยวอาเมน min tiang thang thang sikau se. Hallelujah! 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 Kan sa pitay kan din halay, boy pa kan thang chat halay. Setan tu sung ya chua kan dilak tay kapian halay. Amen. Chatuk mi kan pathian min thang tha kau se thai sing chan som kan pathian kan chau bal lo mi tha chot na kan chau ter cha kan long ai lo min thang tha kau se thai sing chan kan thang chan na thiang frau nang mani kan thuai kan du pit mi chu nang ma long na se nang ma thuai long kan dam na se nang ma thuai long kan nun na se nang ma thuai long kan luat nang si cha nang mani kan thuai
เทียนเราช่วยมินาจะเทียนฟ้าเลยอันสีดีสิจ้านังมันกันช่วยเรานังมาฟ้าสินังเบลชนะนักันเจ้าทศอาจารย์นี่มันทำชาโกเซ่อาจารย์กันนักกันโปรแกรมกันใจทรงเทียนนักพุทธิยามพิมพ์ชมกันแพ้กันดูทุกกันบ่อยภาษีชนนี่มันทำกันจำกันปะเทียนบ่อยประทังชัดนะจ้ามูลกาเลยเลยละดังเลยซีนิมีทิ้งโล มุดในมินิกันทางชัดเลยกันทางด้านที่ไรกันทางชัดเลยHallelujah.
กันตัวทุกันตะเทียนนับฟ้าละจงอาณาทัดนาทีตุนจันจงอาไทยนลันแต่พันจาละจงอากันลมนลินกันทั้งเธอบทเทียงทางนั่งมาโดยป้ากันเตอร์ปีสังโกตินสนาทากันจำกันดินกันจันใจจงเดียเตหินนางมาดิกันโชว์สังโกตินทำตุดิสุมิสลงนาทากันจำกันตะเทียน Sabi kan tulay. Amen. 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 Kan pathian ne sun pa nak chau ko se. Hallelujah mo. Hau thong in. Boy pa ni thu chuan ang bedin ha se. Gisu Krilom nan chung kham chung chung ko se. Nan khola ram chung chung ko se. Pum pa nan na chung ko se. Hallelujah. Kan tlang tar kebun relai. Luka ngan pan hi am he lai di. Asam bikwana kin pathian chu sun pa nak mu ko se. Chun adot min ha nak walai a hin rem nak ko se. Kan pathian ne sun pa nak cham ko se. Ilom tua kanun nak boy pa na kham tu chung a. Hallelujah. Hallelujah. Ngun Jisu Christ men kut bang som na se kan zapi kut bang kan som lai. Depan chu nak pesa. Hallelujah. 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 Nakandot ng velya sumtuge tabi tham tham nak masala. Cha tha begin boy pani tho kan chop ya ko se fanu zong kan ram le kan mi phun cha am hang chin ko se ko tam pi a chun Jisu Christ chun in atong ton lo choro ena kwang chunga an thim i nau ta bik choro ena kwang chunga chu sima selona ni kho chami van tha tuk nan si i Jisu Christ chun in atong Jisu Christ chun an khwa a hin ai thum i hi ka han ami rem chang
Hallelujah. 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 Kan zapi tem boy pa kan thang chat na lai. Boy pa thang chat na ding sa kam van nung bulaya kan lam pin ha temi thang chat na kan. Chakan jam halai. Hallelujah. Hallelujah. Tuna nang makani tantat na chunga nang mani ta chu tampi na kan pek mi chume kan pala sian tok na ke rama kan taput chan zam nang mani jaw lan tu kan sipiak lo abe tu nun nak vel te si se abe khoro ri lo mi vel te nun na kan athari na chu na king ram ko se kan tu na kan chan kan sining vel te kan chu nu ku tiang chunga kan kam tu boy pa ji su mi ni sinaram na ke tha kan cham kan pa kan chi amen. Boy panik simpan nak jauh kau se. Namwan thachin namang kacot nak tampil nang jauh chin namang. Pathian ne atip piak ni ha cha hau man minung ne frok kau na lo. Minung zong ne chu du zong an chut kau lai lo. Rial du zong a rial kau lai lo. Pathian ne atip chang mi kacot nak pek chang mi ha chu zai tik na rok ti lai lo. Kita jung nan ko lai nan rabim mi wan tha tu ko nan si. Hallelujah.
บันตุกันผูกันตกโลอินบอยปานี้ชิมลมเตอินลำอากันช่วยฮีบันตุจันทรงลอยอากันไปตัวกันบอยปากันพิเชนมาสปีกันมินเทงทางทามก็เสบอยปานี้เลี้ยงงานนักเลสุมปาร์อุปัตนักเบลเตเจ้าก็เสกันลมตุกสิงฉันกาลมนักเหอตัมตุกแลอาชิมจากเจียงกระเทียมไหลเราจนไล่เราต้องกระเทียมเราเลยอาทัยเจียคากระเทียมเบลติคาภาษากันนอนหาที่บันตุกกันประเทศนี้ลำกันช่วยกันมาชงคาร์จงอสวลตุกเมลัยอปาลตุกเมอชัมบาวนักลองอคัดมีประเทศไทยฟิอนงกอมีกันนนนักจงหักบอยปานีลำกันช่วยเลี้ยงเจ้ามีจงอาคันกันนนนักที่จิกเตมันคำข้อสโลมีบอยปานีจิกเตอรกรัลเขามีที่นักลำเลยอวงกัลเขามีกันนนนักเตจงเฮกันนักเจ้าเฟนอลฟานหาเฮหิมโลเตลำกันช่วยตูจินจันจงอามาชโนลมจันตุกเตจงจันทาลำกันช่วยลองสิเราอิฮิกากันอุลนาวิลเตกันนุลกันปาเวลเตกาดังหุนดังขดังอินอารามีสิเซฮิกากันสซาเลกันสามาลเวลเตเวลเตเฮบอยปานลำกันช่วยฮีบันทุกจันทรงลอยกันผูกันตกลอินนิฟาลำกันช่วยตุเลจันทาเฮกันปิดูบอยปาจงลงลมตั้มปีกันไงนั่นมาฮีบันทุกจันทรงลอยกันเป็กมีขวกรัวติกาเห็นกะลงลมนักมิทีลงลมเขาการผูกันตกลงประชินอัฐหนึ่งชิมนอลทันกระดูมีตัวเลี้ยงเจ้ามีกุมเหียขังกระพาเลยนะกระนองบอยปัจจุบันจันตัวคิดตุกุมกันดิติมนายอันตีอันไหนทุกจ่ากระพาเลยองค์กรเสียหิมให้เลยจันทาบอยปันเนี่ยนำกันช่วยทันอะไรกตินฮะจูกติมินฮะเราข้าบอยปันเนี่ยอาเตตุกจันอาเตกบุญจูเบียนรักชิมเนี่ยเราข้าบอยปันเนี่ยทันอะไรฮีบันตุทิลกับหัวติกาเห็นอัฐอะไรนี่ขวากันขันเพกมีกรัวติกาเห็นกะลุงอลมตุกชิมทันกะลุงลมนักชิมเขาชิมเราฮีบันเรียมเจมีอาคันรักสิเขาเซโลฮีเวลเตกันอุกันนาวิลเตสิเซฮีกากันสารกันสามาวิลเตสิเซฮีบันตุกฮีติหินกันยังหงตองเขาไล่เราฮีตุกันบอยปาเบียจงค่ะคือการรัฐไทยคงหามอติที่กับตักสันกระรัวติกาเห็นฮีบันตุปัจเจนี้กันจะทาเลยขวากันขันเก็บกระรัวติกาเห็นกะลงตุกชินชันมันงเลยจุนตุกุมเฮกะลงชงตุกรัวกันรัวงามสิเราสิมันเสกะฟ้าเลยนี่ทิลงอันรักไงติกาเห็นปัจเจนอันจงอาลังติกากระรัวอีกะลงตักเจ้าก็ที่จนมันงเลยจุนกันสินินจะกันติงหาติมตัวนักจงกันรักไงเราหน้าอินบอยปานี่ชัดชัวกันเป็กมีตัวสารนักสิงหาติกกระรัวติกาเห็นกะลงอาลังตักกันซีนี่อภันเราที่จงคากำหูเรากันซีนี่อัดลิงไหลเราที่จงคากระรวดบัลเรากันสารเรากันปุ่มเลี้ยวจงกันขี้กันปุ่มจงขี้เทียงทราจงอาลังทองหามติขี้ตักสาเลยจนกระรัวมันนุ่งเลยจนกาพุ่งนักจงตั้งไงชิมฮันเซเรากาขัดเลยกระรัวจนชิมฮันเซนี่เห็นกันสินินอภันโนมีกันรัวนักนี้อภันโนมีบอยปานี่กันปิมเปียกมีทชวนนักสิติกรัวเคนกันหาเข่งงามเก่าใจอินเราเตนหาใจตุกตาเอดิงเตนหาสซาเลคือใจกันที่หาจองลมและเจ้าแคมเตนหาจองกินจำกินประคัดจริงมีเราลาอินเกยมันหางามเข่งงามและเกยมาลมเข่กาลงเห็นมีชั่วนักเข่บอยปานนี่ลำชาอินช่วยคนหาเสเป็นมีนักศึกษาเลยกันสมาเวลเตนหาจงหุ่นท่าเดียวเลยขังอันเดียวเลยท่าเดียวมีหุ่นลำหาพัชเชียนเบียชิมดิ่งเลยทวนดิ่งเลยทุดิลดิ่งตั้มปีนั่นไงโกนาเองฮิกันชงคาร์เชียร์ทูมีเตเลยดอทเลเจ้าเข็นหันเชียมเรามีชงคาร์คนละรำเตะจงฮินั่นกันตัวที่พัชเชียนนั่นตัวนักทองฮิกำหาเตะจงฮิตุ
zonan kan roi re thainan kan tur preng mi to kan lo tuk sing san kan lo tuk sing san boy pani hi ban tuk arian nan tuan nak a hen a sun par nak le a chua za le a thon nak he in fret chin ko zo tan na se kan min tharau le in thawang ben mian se pathian thian tharau ni a hroi min ha an sin nak ha ni hen boy pa bia hi kam hon an phun mi zong hi an chungkhar zong a hen thiang tharau ni achim ha lai ti khitu ka ro chan achim khon ha lai tharau mit an au khon na kha to a thacham kha kan bom chikau ti kha lung lom nak tam pi kan ngai ka lom nak tam pi chim ka du ko sim han se lo ni hin thong tha hi ban tuk thong tha hi zai tuk han a kir ho than kho si ti lo cha kan lung lom nak to bai pa ni a thai ko cha tam te un thong tha tu kan thei te la ti kha ka ro e tu ber tu se lai bai pa ni chua kan pek pe ko se kan lom tuk thi than Kak Kemana saya nak penyambo hirabri kan hinan jami jenna jo itu jenna di kuakerti tihi kengayam pecah maju lon nalang gitu kanu terkeri cetan jaga itu je hari kedua je kama hai ka chungkhar inti hi zai meri chum ko a san tlai le ti le pi impi ka tu ti depend le bang in si atla kom pezempo majo kama za zai chun so ti oti pending ti a che pozon la da pepe zonta ameng api ko tu so ka ta ma la ti ma bia ti philh dia ti tôn là trên số khoản như tí nhưng mà lôm mà quên cái lùng à lôn nó chú bà khi cái lùng là để ông không biết về bộ ra cả như rung cả phụ cả tờ lưỡi bò đom hi đom quá xa lệ dòng mà thì am chom pan thon le pa bia te pechua abahan na po thon ti komiran so zong na lunga ma lom pui che po ha kalunga lom ma ko chu ka lun lon na bia ha ka du na zai hi ari po chu so jam min pi chen na chu na thi lu je la ta ka ni na ve ta chua na han ben chi Pathian la ta chachan tu hi ma bon choi mara hi dan lon ti ta zipi khom ni ran so acham po chentlang ho ko am po zong tu la ta kam hai kam hu che ti lam ta atu ka hui malai renga thai ko phu teng ti la hi atu Pathian du na ha ma ti hi ren sai na ha lan le mo sala kan ye chung khap ya le zipi khon ni lai ma ti chun so ha lun lon na atlin ko thoi ta jong ha rabin jan na chu Pathian du na thon ta Jisu Kri la ta pung khe ka chan na alan na changi ta po khe kal nga long ka long số là imam dan cho ta sudah boleh kita potong kita tidak ubah ka kan noi tidak ke số là lo kita sekadar seperti nak sudah terkenal lo anu kalau jadi apa boleh lo kalau lo cekak tapi kan support sudah dari kedua di sini kerun saya kaya lo ya minum apa mau nggak ni kete kumite mata tabaya ba
Aron sa matara ta karatita. Pabiero la sila ko la pagniha. Ni pango sa tiyay ko tambiha tu pomo ko tinta. Kalula ta. Mata thong ka ba ta ka sa po ka ru khoi ba. Atula hai ka amha ka biti hata. Kalua alon tu so. Dibantu rati lona Katara Tatila Tapabian, a man of Christmas of Metropoha, Gani Chungkhar Apollo Chaloita, Huilakoviati, Hokotata, Upovitica, Sotilaka, Pulaka, Tolazon, Alua Lonjoy, Tapoha, Chinka, Matadu, Kapo particular to Hasela, Atula, his Oloita, Highland, Usopilata. Cuma dua pekotai lo dah, ya betul ha. Krisma lo loba, kita sebe terjadi sebe. Na poseru ada undurnya malah kini sakha. Gosui juga, kesenuni ni dekula dekalo. Thapola sode lujon na cula dekalualo. Malah ini nuta pata sota. Sudah bahaya juga na dibu na buku kosong ha. Amhuti dekat hotel alon tu so. Pata cula sudah ada poha. Atulau hidup ye ke hotel. Halau tidak bahaya namposi. Maela thapola padela na cula terikadu. Pachet tu tegeda chet tu hasla. Halau hibat tu rahi keruselo kemalapatei. Krisma kuthalo matu paul. Zaiboy tamai lahi kathara thaka to tota. Ka khotara atang atin posak himbala. Maviti hidam matu pakoi bidal jaka. Pachet tegeda cheta hai tu halang laita. Na utila na nutila. Pemeran so aluri timotilo te poka. Ba thumpa ba thalo mala ka sotila. Na chunda ta na wole ba pathunga. Na ni nu pejo na satigam. Ura ka za to na chunda hikaluga lo. Atula ta pabya Krishna betul poha. Pemeran so kalom pora hina rujong mabiti so. Namam huti te hinalu alona sansala kau na chato hi chathanga bol pita to katadu hai kalon hisang kasotula da tula ta kalon hisang Hallelujah amen boy pa amin chanta siko se atu ninki atom pati Tila sola kumiran so kasamila kasalala natung lata ri kadupota je mari kaduteng katasasu kanirun cakung matan sansan peka atom pati kato donisang karindhana la kabari na betika soti noti betika Nan hibu pota ro kajabui dupo atang hai Zetoma ma pota kai karidu atasatu malahi kano hea ato ado potanea Lantilanga akatun po katrantita Tila Sovietila kasami kasalala vieti zonghe Kama kata da buatong he aceh timanta panhia binti mapoka katamba atuninten patiata paduka karendhana tansa kabierina tansa maka solano la beti samin salala kapula dong na uanti katu kasodong na uanti kabietika Kama atom pati kajadabu koka robui kajadupo tangha napamho tita kamujang atsya karika kodong atom kalulu ma poti ka atom pati kasami kasalado panhi hasala alung tutilata kama katen isala
anu tilata popoka matu bierika matu atodoka tapoka re ni manta zamon holea nalu sutilata pachepan tapohi to kajaduhai apakanalata etihi ze kotanta maleka siataka bia azari ama bia azari poka ze nimanta kamam hasangka tantile pa bia hi kanhiri ko nazo ansi tapohi asadul to na ajatan asadul to na matura kasotila kasamila zong ze mangka nikasia ulo na natia patienta kuakanka pakapo alansinale hai asanabang tulata patienta lan ruhaika hai asabon heng akabo asanana kuakatilata abado haika tulata kalung alompohe ari rikobi mana tu ralo pia hoko katongka pabieta popoe matua avapata tita kasapo kadita nui jaduko hasa napohe malabi halata ato kola matua kola tizu akei kololohi tapo pita atantema masa patienta la jaru hasala kwa navakampo tumpalata kalung along tengka atung lata lung lom na jong adho pipi kari palhan na la rungkai na chanoya ka so tila ka no tila ka sami ka saladong ka za jabua ka rendhana biatika atom patihi litalahi sulhe mipihi dekwa haloya Santai lobia tonsozon teki amamu hatengka kalung tilata katua tonganga kuarai karanita kao kasana poa ato keula timpa sopihi sangheta kasan sana poa sangheta mi kasapota mana sotu sulhe mipihi Deku haloa amamhum natota bina lazo tata una lazo tanta sulhe he kapalo napo umbata biaban la ni tunsot ti sulhe pata kasabye iti himoe Tangye amie tange Taliye beti himot babai himaniye ma beti ka atom pati kaza jagun tika so tino tila beti kagati saduko atangha kari Shanghai, sola dola, na sungla takalong ngangai. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kami speak akan doi akan zangsa tu akan petian. Kami speak amin tiang tu transpose. Amen. Share akan terbiak tuba akan sapane. Chungkhar Leitak zipi eleng leijongin. Chim atu mingan ajun dia jan tuhun on ta khan kena tom pal te his ha bu ai o in chim atu mi ngge ja siang na kun ngai ve minong kan siang lo mingan suai sia tu alo dia ka ti mi kha nol na dia chim tu du ta mi se hi ko hi ram hi ka ko mi hi fa bu ya te kan cha Akshat chua naga jantar sampau se timi jong he atong naga chim kadu
ในสาบิกจันทากันเกตุกันประเทศนิมทันทัสโกเซจันสาวไงโกจังนายประกันไงทิงโกกลุงล้มนักที่ชิมกระดูกโกนายกันหูเลยตรงชิมกระดูกโกนายอาจารย์ก็โจติกาขินอมโคบันโลชัดเจนมันปานี้ชิมดีก็จังงี้มาเลยคันเซมันชิมโคมีจุกันงี้เลยโลนายอินเกมาปุ่มปักินล้มนับเบียชิมโลกาก็เสียจากขันชิมมิสโกติตุกามาซาบิกะรักเรียบเปียโกติกาชิมกระดูมิสิล้มนักเบียชิมดึงฮีเอาสินเดดากาทอกไลติจงฮีชิมรัวโอเคก็เทโลเจจัดยาเอาพวกนั้นจุงอาขันกาลมที่จ่าขันทอกนักจงฮีก็เทโลกาลมนี่ฮีกันฟ้าละกันนาวเลยพี่เตจุงจงอะไรอินกันโนกาลมรวมจะเจริญสีกันที่เสียจุนกันมาผัวจูนั่งกันเทเจียมีสิบันตุกินกุทารัมทากันสีกุทารัมทากันสีจูนคุเตกันสีมีคนเตกันสีฮิกัดเลยตักสิปีจูนั่งกันผู้เจียมีนั่งกันเทเจียมีสกอนาอินรำดังมีกันฟ้าเลยปักกันนี่เตนั่นมาลองกันอิมบ่ชันนะเจบันตุกไม่เลยชนะกันทัวกันรำกันเสียมนักสงะสิเสบ่อยไปเลยการกันรำนักสงะสิเสนั่นมาตัวนี้Zaitik mana rakan dai thang lau timika tompa teng bicha kan du minasi chan saupi lakjong ya thalim loi kalom tuk cha khan chachen men pani achim di chiami siko nain ka chim than mi siko hakha than tlang leina rami nan di laksina se chun ai bu leina rami sinau se chun ko na jong sina se ka kin nun kit bit arami Christmas cha chua chun nan di lak chungam ko se Ati na ko cuma mini metali nata sangkut biko to kajong kalom boten napa mutan ko sta mata to riadi tu jentu akapui ti le sala kata kalom no kon rin kha napa to bro ko ya ko ti chang ria matu hoja champeli champango nika Sung di chu kan pan chan chang lung lom na la sa in ao chiao thì nạc mùi chung thu mi cha chiếu nạc liên nét lung chang hallelujah lo in ha sa qua roa đại nát bồi pa dung dal pa rin na bồi ngan asi aram ni di ni au lai đâu cầu chim lai dung dal tiang Hallelujah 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 Chim tu vial te di lak chunga boy pa chu nak tharan tlung ko se atu chu chungkhar cha thakan cham lai mu chungkhar cha thakan cham lai kholaram cha thakan cham lai Hallelujah Kan pathian ni thwa tuk ni man thang thwa ko se kan bu i vel ni kan ni kan za fa chungkhar na song ka pa phit lo tu nang ma ni se kholaram song a phit lo tu nang ma ni se Kan pathian hi kholaram chunga nazar si shu min dam nak tum se nazar si shu min fim nak tum se na ma ta chona ko be ma abe e chungkha Nazira Jishu min lop nak tum ko sa Nazira Jishu min ngam nak tum ko sa Nazira Jishu min barchat nak tum ko sa Nazira kanilom tok hibya kham tu Jishu de min thang sam ko pathian Amen Atu chu minau pol sin in rep nak kan ngai nak chan slai Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ
pane ta chona kan pek pek kau se salut nak dar king atum tu boy jisu nan luat chang tia dar king atum tu boy jisu boy pane sun pan nak chan kau se hallelujah hallelujah rol tak tak ai nak chan salai hallelujah achim tu fa pa abom tu thiang tharau kan zapi kut beng en som na se pani ta chona se Atha tuk ni kan pathian masabi ka min thang tha ko sa amen Christmas ta inak nan di lak chonga Jisu min chang ko sa amen kha sia chon ni hin chun he thai jing a chun tuan bia chang la kum ba ya chon ai bor mi he kan an ti la law amen hallelujah hal khami zong an ti la law amen afa le khan tang le ra mi zong kan king ti lai law chú cha tuần bia ai chẳng là chú cha căn đi lắc tệ là căn đập là căn đi lắc tệ là căn đập đinh mi cho som sari là bạc qua bôi lây lom tua bôi pa atom bôi lây bôi sẽ lại thì mi khá bôi lây lom tua sẽ sửa chữa bôi lây bôi sẽ lại athi ding mi nun nak akan pe tu hi kan pathian nang manusia chu cha a nang ma an tong tu phanu fa pa an di lak chong lom nak that kum ko sa lom nak bu chim ji su na mi nin thak cham kan pathian kan di lak ki pathian bia ru o ka ka chim tong tha le ka du mi chu isaya som ruk le pakhat chang khat nak ka ri la bôi pa phát hiện ni atharau na ka khata si phak min ha sina thong thai phur ok le kan di lak tharau si phak mi kan se asana en thong tha bial tala ka thong tha king chu tharau thong tha se amen jisu ni dam nak thong tha kan phur amen bôi pa ni supan nak chu ko se si phak min ha sina thong tha phur ok le lung akoi mi ha tam ter ok le sal i atang mi na sina chwa nak than ok le thong chungi a mi na sina luat nak than ok akathi mi akatha boi pani ami chu akham chang na lai I aral chu atai chang na lai amen ti than ok akatha amen anga chia mi bial te ne ok le zaonin ngai chia ni mi bial te na chu cham cha pang pa thi amen mi thi cha alom nak chiti leทั้งชัดนักข้าวเปียกออกกระชาอันดีลักขับอันสลาตะกโลมอตูตันนี้จีสุคริรัตฉันซูเลยตักเซปีปักขันมันงานเราจีสุนี่อันคำดีน่าอันกันดีน่าอันลวดตันดีน่าอันชัดชัวอันคำดีน่าไว้ปานี้สุปานักเจ้ากุศลค่ะ
Leitak zipi chen lung lok of tak se zaida asi dia chen zo mano khuat lak kuma hen revival an khuat lung ti ambal la ta chwa na rom na ti na ka se a khong pem na rom na ti na ka se a ral tai na rom na ti na ka se oi pani super nak jo ko seค่ะจุดจ่าเชิญต้อยเตลองทองขายสำหรับมั้งอันนี้ที่แดงมาและรัวจากนี้เทียมนั่นละมั้งหลายปะจังแล้วโอ้ยปะอารมณ์ตัดตัวที่ลูกค้าตัวไอ้จัวมุสีอาเมนค่ะโอ้ยปะเฮียท่านกุฎอดัมตรมีฮิติไม่ลงมาฮิติกันเดียวกันค่ะชากันรับรัวตัวกระสองพันโนกระสองพันโนกระสองพันโนฮิปาจ่าจึงน่าดูแลอีอัวเขาฮิติงกิชิบตัดตาละอาฟิมมีน่าเสียจนอาหุดมีอาจจะอีอัวดิ่งน่าสกัดเต้ไม่โดนน่าเสียจนไม่เชียเสียจนไออัวดิ่งน่าสกัดอาทองมีน่าสีอาแต่มีเสียน่าจนอีอัวดิ่งน่าสกัดสลาไม่อาดำมีหลักอีอาโซมีน่าเสียจนอีอัวดิ่งสกัดasana in minung maya chen iwa ko se apai la boy pam hai ka tu iwa haw se boy pam hai ka chi ni pol ho haw se boy pam hai ka chin kan ruam kai ha se ama tu thang phatin haw se long ti haw se upat na pe di haw se sotpan na pe di haw se sakolo moกันปองเตียเห็นกันซ้ำปากกาเห็นที่นักอุ้มเราเสลาเฮนปีไหนแหละก็ลมไปจูเลียวว่าเซอาขวามันจะอารมณ์เตะขาก็วันพี่เล็กชุกาจนเกยมาบรรทุกเตียเห็นปักขัดป่าเบียชิมเลี้ยวว่าปักขัดป่าราแหละมันเราไม่ทันลายหลักพังกันเลยชุดป่ามันนาทีเขาอาศินาชีฝากมินาเสนาทองชาพรอกเลยเตี้ยลุงกวยมินาเบียลเตตัมตรอกาเตี้ยอาเมนอาเมนอาเมนดูชุนาจีชุนอันพูดมินาโจสมอนั่นชีฝากนักลมเตอร์นั่นไงเช็ดนักลมเตอร์นั่นสาวตานักลวดเตอร์โอ้ยปานิสุปานักโจโกเซกะเลเสจุงะสมอแรงกุนมันกะเลเสจุงะจะไอซ้ำนักกันสมอตำมังไงตุกตำมาดูตุกมีอันตำตุกลายปัจเจียนทั้งชัดอันตุกลายอันทั้งชัดเขาแล้วจุลกีกันดำมีบอยปัจชัดนักเช่บอยปัจจังฟ้านักเช่บอยปัจขันชัวนักเช่ขันชัวกันทำถูกกันปัจเจียนมีทั้งท่าเช่ข้ารถเขาใจอันนี้ไงเชื่อมีน่าจะประจำจะบังปาทีมิดขี้จะล้มหนักสิทีเลยจะบอกทั้งชัดนักเปียกกับบอยปานอากาศบอยปานนี่อันนี้จ้ะอาคับจังหน้านะที่ชิมขากับเฟียลทีจีชูนี่อันคำที่จังหน้าจีชูนี่ดับจังที่จังหน้าสีฟ้าหน้ากันนั่นลวดที่จังส่วนหน้ากันนั่นลวดที่จังวัดเชียนหน้ากันนั่นลวดที่จังไปต้องหน้ากันนั่นลวดที่จังบอยปาตัวนี้สุภาพนักโจกบเสียเขาก็จะมีแค่เสียกับเทียมนี่ถึงชาเสียอันก็ชนเลยอันขวากล้นบักเห็นจะรัวปีนอากาศตกเขียนขวาขัดกระพากอาจจะกระปุ่มดีละขเจียดดีมีอินิดวันลุ่นงามดึงมันคือกระสลาวอาสนะอันขากระรัวอันอตูกระรัวเห็นกัดช่วยตัดตัวอาเมนอาเมนกุมลีบักอันขวาจะถากจำอาเมนกุมลีบักอันขวาจะถากจำก็ไหลบ่อยป่ารอลันกระเปียกรู้สึกว่าบัวนั้นกระเปียกรู้สึกว่าอินแรงอีนักกระสันรู้สึกว่าอันโกมตั้งกระเรียกจังไรกันทีอากุมอีนักขันอันขวากระปะกันกะทีมีนาจะฮีเสีย
ข้าสมนุตูตนะจูนประเทศสิจากกุมลีนั่นควรจะทักจังเลยนั่นกระชวยจังหวะเขากันไหลแล้วนั่นกระทะเบลเตะเลยกระที่ไหลที่ดิ่งส่องนั่นกระรากระที่นั่นขวดำนั่นถึงอาจจะที่ดิ่งส่องกระรากระที่รอยดับตัวดิ่งกระรากระที่ขอเซ็ตตัวดิ่งกระรากระที่ใจเรียนเราดิ่งตัวดิ่งกระรากระที่กระท้อยกระที่ไม่น่าโชว์นั่นขวาขันสุดที่มีอันจุงใบหมอกระที่จุงอันที่รอนั้นเป็นหาหมอกระที่เป็นที่ปวนนั้นปวนหาหมอกระที่ฟูรันที่จุดอินนั้นอันหาหมอกระที่อันอันที่ความบวยตร์กุลหมอกระที่บวยตร์จุดอินปกไอเล่าแล้วก็ชิมจนค่ะอาเชลขัดขวดจุงจูทักพัดพุ่นมังขวดจุงอันนุ่มชงชัดพุ่นมังขวดจุงอันนุ่มอาเซนาเอ็นตูตานีนั้นขวดยัดลุงมีสิชูจูนุ่มนากันพุ่นหาดำนากันพุ่นหาฟันทันนากันพุ่นหาของปั๊มนากันพุ่นหารำนากันพุ่นหาโดนนากันพุ่นหาแค่ช่วยจุงกับเซ่นางนักแค่ช่วยจุงกับเซ่ของปั๊มนักแค่ช่วยจุงกับเซ่ดีแค่ช่วยจุงกับเซ่ฟังแค่ช่วยจุงกับเซ่นี่แค่ช่วยจุงกับเซ่ฟังแค่ช่วยจุงกับเซ่ไอ้แค่ช่วยจุงเซ่ดินแค่ช่วยจุงเซ่ของไอ้แค่ช่วยจุงเซ่พักนักจะมาแค่ช่วยเซ่จุดตาสิกันซาปีเดียนหาสัตว์ทำได้ละบอยชุดนั้นเลยสิริชิคานะกันตาไก่มาจะอัดชวนนั่นตัวเรามีนั่นเจ้าไล่ที่ชวนในจุนินอะไรเรามีแค่กันทางชัดนี้กันทางชัดนาคานิเสะนันดีลักจงอาได้นักขึ้นตะเกาเสะฮาเลลูยาฮาเลลูยา
pathian namin thang tha ko se kapatu chunni chana kan chau balong mi thachwa nang kan chau ter cha kan lungai lom namin thang tha ko se hilai ta khupia han ka pathian nang ma dot nak thum chang se nang ma rem nak thum chang se jisu khi dai nak thum chang se jisu khi rem nak thum chang se jisu khi chui umi dot nak thum chang se pakhet karla ka rem lo na ti hla se dot nak lo chang se kan cha ta mi kan zai zong te na ko thiam hip chu kan pe fa pa jisu khi na min thla kan cham kan pathian boy pa ne nan za te thachwa nang pe din ha se Minang bepen ina chle dam la pe. Ai, men pa kemen boy loi tia. Atu ka ron thang wa pa so a chingin lai ta. Chazi, musuh denu. Maka kanda kona sang kota je. Hong Kong
na kwang bo ta sum kim na lom na pa he hung kan le lo Chungkhar Leitak zipi nang lên nát xí xè đàn liều bê khê hem na chua bằng cùng choang tràn cao gần qua địa gần rong bê khen cho đi na mong gần nhìn xuyên cao nang chua na ca san chim răng gai tu khar run đuôi ta lu gần qua địa gần Chungkhar Leitak zipi nang lên nát xí xè đàn liều bê khê hem na chua bằng cùng choang tràn cao gần qua địa gần rong bê khen cho đi na mong gần nhìn xuyên cao nang chua na ca Chungkhar Leitak zipi nang lên nát xí xè đàn liều bê khê hem na chua bằng cùng choang tràn cao gần qua địa gần rong bê khen cho đi na mong gần nhìn xuyên cao nang chua na ca van ni run đuôi gần dài là rem tra lu gần qua địa tất chân chung nung đi gle vô lê rem na ba xí xê Hallelujah. Quý bà mình thành châu quay sang. Các bà có theo sát sang. Tôi này các bà chen tu cũng không hay à. Na thâu dân tu na tí thâu dân na bắt chước của cô luôn na tu na chúng ta cả lắm tu xong tí bắt chém vào chúng ta cả lắm tu xong cả lắm tu mình mấy cái tê trên đây bắt chém cái cái lắm đấy cái tí là cả tu như sao cả luôn cái bài kia mà luôn chú là yang chưa kia làm cả lắm cũng có tôi này bắt chém làm cả nhà ôi rồi tao được sốนี่แขกอาชีพเช่นบอลนี่เราอาจารย์บอกกันชัดโอ้ยชิ้นนักการนี่เราไปพอติดกระสุนพอตันตัวรีทวีก็จะเสียป่ะฮะรีทวีน่าเป็นพอติดเที่ยงพอติดนี่ติดนักสกุลตัวไหนก็อาจจะช่วยเราหลังจากที่เราเสร็จนี่เช่นเช่นที่มีการช่วยพอติดสุขภาพเราจะคนเราเพราะว่าเราจงไปลดในเบียร์กันAlun Thailand je Alun Thailand je Alun ka talo ya kani ha ko kai ka lo ni ka ha ko chungwa ti ka ko ha che ko ato ni ka ke kan na ka ni ne be chau be cha cha ya a tu ko na na la chen a tha chen na a ro pui ta ka ke ka ka so ne ka ro che ka ho ko ti ka ama chom ko hai ka sa la ka pui ta ma ti lai kalau tu sih sendiri, am tu kuah itu, kecil boleh sesuatu nak bisa boleh saya, malah ni pas salah dia, tidak nanti sama sih, apa tu dia tiap pas salah itu, ada cerita lagi.
มาบ้านตัวเชียนนะการหันชิงทางป่วยเชียนชิ้นอะไรบ้างชัดชวนนะฮะไม่ใช่สิเชียนแบบนั้นก็วิ่งบนนั้นชัดชวนน้ำมันที่ชิงสุภาพน้ำมันเชียนมันมันเชียนตัวเนี่ยเล่นเจียบก็ชิมมีก็สดเลยร้านนี้ก็ซื้อสักกับเชียมไม่สุกกับเชียมไม่ชัวกับเชียมอาดันไม่ก็กับเชียมเทบีดมก็กับเชียมท้องอัตก็กับเชียมทัดโชว์สาวที่เล่นเจียบก็กับไปนะครับน้องชิมตัวนี้คุยอะไรจะสาวกระจายโดยเบโก้คุยอะไรจะสวมเบโก้在干大嘛，朝天的马上生得出来，就今天不签的么推不干马包出来，签的不是不干嘛，都没什么办法，还拿来的不签，来个大汉亲的微博，啊差多一点，啊差多一点么水的，不签他该签的，阿妈上到这不签，阿奶不干嘛，微博的阿奶的。ตีราคาโกบันจับเป็นสลามาเทียนที่มันชุมไหลลงไปที่ที่ติดตัวสุดจอบโบสาวที่ปาร์ตี้ชิงกับสาวปาร์ตี้เทียนชุมปานาอาฟโบเทียนที่ชวนจุดเบียชวนมาสมัครเขาบังชังอ่ะนู่นโบตัวตาสาวเดียวเขาบังชังอ่ะอะไรที่เล็กๆอะไร我还麻烦呀，咱还水茶，我跟我还糯米是这种的。我们还把两手的糯米，还不累，我们还包给丁丁，还是得手的包零呀张，是的呀张嘛都。我还包别不呀，还是得包。我要啥了张？我们还都啥么内地啊张？啥比咱那农村那个出来，不晓得你这个村子怎么了？我看搞了啥？我昨天来妈妈做了一堆，这些我还，那你那时候不知道那个表，昨天那时候不知道那个一堆些，啊，都你妈帮平时在你。是。不听噶，车个边度，啊对了，搞了高个带，不听啊，没啥道理。哦，这边别人说我微博贴我们冲来，搞那种些博贴贴我冲来，搞靠搞咱们搞一个搞去看中的，搞你冲看，人才开心了，那我这早上他们那个。大包不听嘛，这都是现大包不听嘛，这都搞那都我这来包嘛都这，包差这来包，包差这个，这手边呢，这枪嘛都来旁边人烧的呢，把烧了不是这样子，我们都是微博的那边拿去拿去卖，那妈都还搞这个东西，那天路啊，成都人来的嘛，公平的哈，公平，那包下个了这些，那好啊，都是，把别人的准备两个不成的，那妈的跑回去这个安尼，我来回不去，那推车不推车，两个人就起来，那妈的是搞什么？搞这个不算搞不过。atau ni mako kalau saya tengok kalau semakin cakap cakap kalau tin zia kamu potong kecil siaran lepas kau potong kami kami bukan banyak bilang cakap apa siap terus bukan banyak apa mau macam nanti tiada konsul nanti nak konsul nula potong bukan banyak nanti macam tu channel kancan potong tetapกันท้องอ่ะมาคนที่จะใส่นี่จะมีสวยอาจารย์น่าจะเอาคุณโกงอาจารย์สักคนเชียงเบี้ยจะเอาอร่อยแบบที่ในการเป็นจริงไหมจ๊ะอาจารย์จะดูดงก็ที่ร้านมาเชี
นี่นะมาฮะเป็นชุกค่ะชอบที่เล่นก็เซ่นแล้วนูนะโกเลยลันทุยลังกังลันจันเซกังลังกังค่ะนี่สตาร์แล้วแล้วนาวันตัวเชื่อมนาจุนไหนจะลงนะเบียร์ก็ดูว่าลงมาให้ชอบที่รู้ที่นู้นนั่นนู้นลงประมาณลงมาโอ้แบบจะบิดนี่ไม่อันนี้แหละมาส่งไปนะليش تلدن يا والله مستلدن Aku so ti lai ma ha ai bulan ti ka bulan tam hai ka aku la hi wa ku sebab pun ta ku dai ta tu ra ru se ta spesial ura ta na la tu aku aso ka ta ni to ta ka si se ni ka le ka po po ni ni ka si ka ma ha ka pu ha ki ka pu ha ka pu lai po ta o ma ha alai ta ba si je ni Thang xí xí. Oh, Pabia, na puja, Krishna, je, akun kering tidak ada. Ai bulan zo cha chani tulang sa akun kering tidak Krishna neve tuah tu teh asu neve. Abui po ten kare de pun biga tu na pi ha tu teh. So Soviet jo kalo ji de ka da ji. Abui po ten ta abu ta bu ka bu ka. Abui kami ko ka na zo so ba ta kalo na sa ji pe ai sa. cứ chơi xin thế là bị tháo cả thùng về làm cho lan cho chú chơi hả chú biết phá xưa cả lúc không nghe ba liên đi ta làm được boy patu chin boy pa na makanin thang chan na kan ta pilang slawin boy patu zan chan na zong boy pa na fale boy pa na ma thang chan thau ding chan tha chan suwa kan sal pyak chan cha boy pa na min chang ni thang chan thau boy patu chan buin akan kan tu ka boy pa jisu kshi min thang kan sam kan byak mi ka pachian amen jisu kshi ni kan lam thwa na cheu tar chang
la kita chata usik Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
akan suai tu kan biak mingkan pecah masa bikin mintiang tan ta dem kau se tan ta sun pan yang nak toy san nak bel te nang mata si sam kau se tu zana makan tan tat nak chung tiang raun kan umpi sam lo kan to sar mi vial te na masun pan yang alak ko nak nang mai kecu nak kan bel sam kau kan nun nak kan jan kan sining vial te na tiang chung akan san kam tu boy pa jisu min sinalom nak kan sam kan pa kan pechian amen en am hai sabik amin tha tha in ko se hallelujah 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 amen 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 sa chuan nak vial ten nan chungkhar di lak chung ko se Polaram di lak chung kau se in chungkhar di lak chung kau se Fabu di lak chung kau se Pumpak di lak chung kau se Pathian ni an zang fa tuk na Pathian ni an dot tuk na Nan ni chu Pathian mi thiang ti nan silai Nan ni chu Leitak zipi kho chu Pathian mi thiang ti nan silai Pathian ni an tin ha Boy pa kham mi ti nan silai Jerusalem chu boy pa dot mi khwa Pathian ne alhot lo mi khwa ti asilai Hallelujah Hallelujah Ten thang chap nak do ngai nak chan silai asak nak chan silai Jisu Krim ko beng som na se Hallelujah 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 tu zan cha zong long lom tem boy pa tang chat thai khau ding in zan cha ga zau fa than tu ga pathian min thiang thang thas ko se boy pa tang chat na ding cha adot mi pha ti mi thang chat na pha salai chặt na đi pha cái rùa hi nông ta thấy biết xua là cần sông ở cái ngồi chiang tu har sát na cần chu mi khi bóng ở sát xa đó akai tu pen sung sa le sung sa amen hallelujah Di lak cha tha bikin boy pani thok kan chop yak kau se azang fa nak thon chan kan hang kolomo Christmas zong chan kan hang Christmas zong chan kan hang azang fa nak thong in ti mi hla kan sak piak tu fanu si se angai tu si se kan di lak cha boy pani thok kan chop yak kau se afanu zong kan rom le kan mi phun cha boy pani hang chin kau se atu chun pathian sina lunglop nak bia kan chim lai chun pa biak le chungkhar sin zongaถ้าชั่วหามินทากันจำเปียกไล่จนอชิงตัวอนุลปาจ้าจงอ่ะถ้าชั่วหามินทากันจำเปียกหาไล่ฮาเลลูยากันปะเทียนมาชาตุนิมิตชาโกเชมินฮัลบัตตุกันปะเทียนสักชุมชนจำชาลิกันบวชเต้นนักดูเต้นมีกับดำเต้นนักแต่มีโลกเต้นดำเต้นนักหันตั้งมีจุดกันอนุตุนิมิตชาโกเช
lom tu kapatian kapa pa le in Chungkhar boy pa ulan na gyal kan di lag chunga thana ta chana tong kau se ala le tin sin na rami nangam dai na lom na chan thar khat chot chunga tong kau se kapa na mani do na boy pa kapatian na mani na chin chat kapa boy pa ne ne do na ki boy pa atakin boy pa la tar khwala ramado na mur ka le dam no asla kapatian ni boy pa tharau le khwala rami ni boy pa kan dam khorang adita hallelujah kan lom tu shin chat zana boy pa kan zana ta mi chin song na bian kan somri la zana min kan than chat hallelujah men salen hazanam nam chi chen hala cha ka pa ka lom tu inna ki mai le ya boy pa ka pa chen hallelujah tharau to tam pi na tai ta chin hala cha boy pa ka lom tu chin lom na di shin ka tam ti do chi abikin thok kan chopia kau se babiak la Chungkhar cha si se hring tu anu le pa Chungkhar cha si se chun kholaram cha si se boipani kan di lak cha tha begin thok kan chopia kau se atu chu hla in thong tha phun nak slai afanu sama ngon Jesu Christ kan som kan zapi ku bek angam sam boipani sin pan nak cho ko se revival atun nak lut nak an hu hallelujah hallelujah boipani sin pan nak cho ko se afanu jong boipani kan rom de kan mi phun jam hang chin ko se ngai tu Jesu Christ ku deng somrin ha se
nak chau kau se boy pa ne kan far la jong hang chin kau ha se kan ram le kan mi phun cha boy pa ne hang atu chu pathian be tak kan ngai nak chan slai atu chu pathian be tak kan ngai nak chan slai achim tu afapa abomi amhang tu thiang tharau kan zapi kutbeng in som na se pan ki chok se tha tak mi kan pathian ma sabi ka min thang tha ko se amen nandi lak chunga Jisu Christ minin dai nak tum ko sa amen Jisu Christ ni arat pi mi dam nak nan chunga tum ko sa amen Jisu Christ ni arat pi mi dot nak nan chunga tum ko sa amen Jisu Christ ni arat pi mi rem nak nan chunga tum ko sa amen Mary chu ti sami se ve cha a selo mai tlang wal ai do pak ni Joseph ni aham kan ma jong hi Jisu Christ he kan ni tan thana chung vulai ni arak kan ham ve vulai he kan ni pe tai ve sinan jong man Mary chu pathian ni azau le karela bible chandre nak pen hi nak angan leiruk ame pakwa pathian ni van khen velai chung he avan zawi kai ma leya alung thin di laken soi selok a lo mi a hotel anum hamo tia azawi chu chunga chun minung pakhat amu chu Mary ase chu chunga Mary chunga chun pathian mit le pathian thon na ata amen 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 hallelujah amen kharat ko silo aham Joseph ni ai ham asana an pathian ni thole van chung mi Gabriel kharian na fiel Mary sana bakallo itin dia barwa tin nanaw in ka san tala nanaw in ka san tala I chakua chung te long ka san la chun kai han nak song chu aman tak phina ka than duanga pe na sebela ti amen amen Jisu nun na han mi pau chunga Jisu ni aman tam pian pe ven alai ano mi ku ben hau se alet alet Joseph chu mi ding si I mi tha si I mi thang chiat adu lo mi si cha a khi ten ka let la ti Joseph ni Mary thi ding a khi ten ka let la ti a hal tu kha thiang tharau se amen thiang tharau le a rian tuan dak alung a hing mi vial te nan chung lung hin na vial te a hal di tu thiang tharau se be amen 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 lung hin du la a hing mi po khan nan ma tu nan van a chiamen la amen a chau thai a du nan na alang thalai amen boy bani supanak cho ko sa amen kharat ko amen amen kan chim mi ru bia tu in zup na angai mi kha pathian na kham ta ti amen boy pa tu ni supanak cho ko sa amen Joseph cho ai le tiam ai le tak tak a chun Joseph a sung tok la ti a phang tok mi cha tharau thiang him kha se amen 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 nan lung sing mi vial te kha sing la u tia tu jana boy pa ni thonga kan than amen zaiti zaitla to Gabriel kha zaitla to Joseph ai le a thei cha semo Joseph sena avakala Joseph a thi te nai let mi ka thei the ile du la ti amen hallelujah ile du la nawa poi mi hi thiang tharau nawa poi ti amen amen
ที่ยงชราวนาป่วยฮิเช่ไปตักนาป่วยฮิเช่จีสูนาป่วยฮิเช่จะโอ้เที่ยงชราวนาป่วยมีจีสูป่วยมีปปเจ้านั่นชงคาร์ป่วยปานเนี่ยฉันตักสมากันจีนั่นดีละกันจงไปตักเจอจีสูจงกบสาอย่าให้ชี้จุดเราสับนิจันเราสับเชนาจันกับเรียนครูเสกตัวใช่ไหมวันจงมีกับเรียนนี้เราสับเชนาครูเสกตัวมีค่าเราสับเนี่ยเจ้าหลานตัวตั้งท่องชาวเป็นตะเคียนเจ้าหลานตัวจงเป้าวะปะเทียนคราวชวนหนักเล่นนี่จงหลาเจ้าหลานมีจงอาจิ้งเกาเซ่เราสับจงเนี่ยเจ้าหลานจะมั้งสักเรามาเจ้าหลานละเสร็จแล้วเสร็จมาถ้าชัวเจ้าไหลเราจูอาสนะเองกับเรียนนี่อาศิโลเลยเที่ยงคราวนี้เราสับครูเสกตัวมีขาอาเจ้าหลานอันดูเนี่ยเป็นนันดีลักตูซานประเทศไปตักนี่นันหนึ่งอินเป็ดดีน่าใช่ประเทศนี้วานานาอินใช่ไหมอาฟาซีดิ่งละอาเราเจ้าตูดิ่งละอาโดดนักไงดิ่งละอาชัวพุ่นกิพรมดิ่งละอาไบเบิลจะเทียงอากันกวดแวใช่ไหมประเทศนี้ดิวมีต่างหากเองไก่มาอากระโดดดิกประเทศนี้มีต่างหากเองไก่มาอากระสังฟาบิกประเทศนี้มีต่างหากเองไก่มาอากระใจชันบิกสกลมาอันใจชันบิกนะจะขาเสียจนเกเลยดอกเลยค่ะดอกหนักเสียเนาะมาสากันโดดหนักมาดูกันโดดเดี๋ยวจะติดกันไม่ได้นะไม่ต้องประคับมีปัสสริจะจ่าเจินจ่าจังเสมอกันชิมข้อมีเขามีปิ้นเลยชงนู้นนะเที่ยงคราวนี้เบียร์ชิมเกาแซะกาลมตกฮาเลลูยาฮาเลลูยาKasiisukan tuah Nang matumin suat hanang putih penuh Ang kulit at tumoy panasay
นฮีโคลรำนี่นดูนาลองตัวจังนาเซนดูนาพุงลำลองซุลจังนาเซนังมาอันไหนตัวอันสีจังจ้านังมาอันลำตัวอันสีจังจ้านังมาดูนี่ลองนุ่งจังนาเซนังมาจะชั่วนังในตัวนั่นสีจ้านั่นจะชั่วนักใครจุกับปะเทียนฮีนาโคลรำชงคาดีลักจุงนักเขตจังจ้าในมินทางชาเกาเซอันนุ่งไอลมทุกสิ่งปานักทางชนักนังมาตาสเกาเซอันจานกันใจจงเตนังมากุเทียนเห็มชงกันเปฟปาจิสุในมินทากันจำกันปะเทียนบอยปานีจะชั่วนักอินเปดินฮาเซข้าฟังไอ้ตรงมีน้อยป่วยข้าฟาดาจะให้อลุนตูลังกับกาซิเชมีน้อยป่วยข้าฟาดาจะให้อลุนตูลังกับซิเชการนุกาพออาจารย์ปวิยตีเล็กกาโซกันในอาจารย์ปวิยตีจงขับเบียว่าไงตัวละเจนเล่นนี่ตามไม่ติดตาโน้นจะโจตาตัวโดนนันสันตะกาวทำโบจังกาตัวที่ประเทศที่มันดูนกาพิจารณาคริสต์มาสจงตัวเด่นเจนจุกาวดินจามก็กุนท่าเจนที่เวลาเล่นเซลคลามว่าโมเดลนาสิบปวิยตีนูลปอาจารย์ปวิยตีค่ะมาตีละเฮสถานการณ์มีก็ตะขาปากยันนูละอินละเฮตะขามาบ่มีทองกับทางไหนฮัลโหลตีก็สุดาละจันทร์ก็สวัสดีเลยนะก็สกุลเลยชอบทำปุ่นกับโป้ประเทศตะลันช่วยให้กันอัตุเนี่ยสักการใจก็ฉันพูดแล้วเนี่ยชอบมีตัวกับโป้ประเทศนี้ฉันชอบไปใช่มาเบียตีให้กับชุ่มข้าวตัวเล็กกับขวาการันตัวแต่ที่อาจจะอิมพอร์ตให้ประเทศบุยปอตีมาไอที่จะมาชอบปุ่นให้เอาจุ่มปลาแล้วกับโป้ประเทศจุ่มปลากันแล้วตัวสินเชมปีกับตลอดตัวสินเชมปีจะเลยกับสอบตีสามาเลยเบียตีปะเทียมปอตินิติกับชัวร์ก็ใครลันจะช่วยฉันไปให้เสร็จการนี้ฉันเข้ามาบัดตัวนามาดูโปรรำให้ละนาซินาบอลตอนไหนกันจะฉันตัวบอลขนมอนเธอได้ที่ชดฉันตัวกับบอลเจมส์ตัวแห้งลนในเบียร์ก็ดูกันดูนั่นตัวตัวจะนุ้ยก็ชอบที่ละนั่นเนี่ยจงกับป๊อปเทียนแต่ชัวร์ก็ใครลันจะช่วยให้เสร็จอัตัวนี้อินโพสต์ฉันจะความมีรันชดฉันจะไล่ที่กาซาเลยกาซาที่ละเบียร์ที่จงให้ตัวให้ปะเทียประเทศงาดูนะจุ่มปากกันเนี่ยชงข้าวมาดูให้กันอะไรปะไปรีทุยอินรับเอาตัวอามีอินปุ๊จจะตัวไทยปอวิตีให้บอยลอยตีอ่ะมาตัวปุ๊จจะก็ตัวนี้มาดูให้มันนุ่นจะช่างคอยชิมบ้านปีแล้วปะประเทศตัวจะช่วยตัวข้าชันให้ก็จะช่วยตัวข้าชันไปช่วยให้แต่พอสุดละนั่นนี่ข้าโจลสองก็จะดูให้กันประเทศปอตะด้านที่จะช่วยข้าลังจะช่วยให้สัตว์อันที่มันช่องที่ใครจะเจอกันลังจุ่มไล่เหตุการณ์น้องกับโปแลเร่งอัดให้โปแลกับสติการในที่ปกค้าให้นั้นข้าจะนอนเบียร์ดูปกค้าให้ใจพันใจงาก็จ้ามันจะเดี๋ยวเดี๋ยวผมน่าคุยที่จุดไหนตาประตูนั่นนี่ครับประตูประตูดูให้ตัวให้น้ำโป้ยตีจะทำก็น้ำเป็นดิจิทัลเชียก็มาฮะน้ำพอจุดเดียวปกติที่พี่ก็สุดเลยประจันหลังช่างประจันหลังช่างก็มาจุดนั้นก็พอเกี่ยวแล้วจะยิมพอแล้วแต่ขบวนเราจะให้ก็มาให้ประจันเจนแล้วก็จะไม่ใช่ตัวอะไรที่เบียดโจก็จะดูบ่อยจ้ะก็คนละการังฮะตัวกูดีเลยแต่ก็จะทำบุตรจังก็สวยกันเลยเวียที่น้ำมันหิเจ็บบ้านตัวละอินเลยที่น้ำมันสีเส้นพวกนู่นพอลเวียที่ฮะสัญจรเลยลงที่ตาลันสังวิราตคนเลยพวกอาจารย์สุดานั่นนี่ก็สติลิตุฮะก็จะไม่ใช่กันที่ประเทศนั้นตัวน่าสันกิเลสนะคนจะเป็นสายสิละประเทศดูที่นั่นที่น่าให้นารีพิจิตรเวียที่ชุ่มจะเป็นก็เอเซ่ให้ล้านจินจนเลยแต่ให้บ้านตัวเราฮีนาทินลุงนารันเดียที่ก็คนละการันเลยนาชุ่มข้าวโซเลยแต่ว่าบุญละจะจู่ก็คนละการันฉันช่วยนึกไปพอจนเซ่ต
ประเทศเป็นน่ะคอยชิ้นนี่ไปพูดจังสิละกาโซตีเลยนานิจนตานานูเลยนาโปเลยขอเลยจังพบยาที่นาอุนาหน่อยนาอุตีเลยนาโปเลยโซตาจะสันน่ะว่ามันนี่ปันละการนิจงกาอุนเนี่ยพอฮีจะสังนะกาวุนี่ปราให้ตัวนี้เจนจนเลยตาการนี้เลยกาอุนจันเจกามีเหมือนอัมเลยเหมือนสิละอามาชลนี่เจนเลยตาทรอยมีกามุทัมพีตะโพค่ะกบรีดูเวมาคุยจูไม่ละเลยตาให้บ้านตัวเราฮีเจนโชว์กันนี่ก็เจนเวโบตากาโซติละรันชุนลันเรลเลยเตียวโบจันเสกให้เลยเตียวโบยาที่จะมุสละปะเทียงกาตัวฮะกาจะสานนะสันเจนโบจันสละการอยสุนจ้าปะเทียงเบียจันสละปะเทียงตัวการอยสุนเจนจันดูเสกตะโพค่ะโดนอะไรตรีก็ดูกาลงไงค่ะปาเบียละอินชงกุค่ะเบียที่นาตุนนาดุนลนเล่บิการวิตุกุ้งกุนทนดีละกุนโหดฮิรุไลตียิสุคริชวนะลนเวบตียิปีไลตาอุปมปีกทารันทากาตันกุนไลตาวิขณะที่คริสต์มายิสุชวนอาวลมบปอนานี้ชงข้านาตุนนาดุนลนเล่บิการวิยิปีจะนามนิทานบ้าจังอาหูนูลิบอลินิบีหูมสิเมเทงุมบิมบีการดีเลชิโร่เคลอนที่นปอรุงกบารุงปานิบอรุงฮะจีบัตันลันสังกัดจัมปีบัตันที่นั่นตัวที่นปอจุลเลียบอดีปอราดาปาลุงปอละเดลิมปอละเจ้าเอปอลเจบัจังกัดจังไฮมาตันตัวมาเวียที่ชัวร์ฮาเลจิสุชัวนะเวียที่นาบตัวปอจุลละตาลุนโลนักการนี้ควายโอตานาตุนละตาลุนโลนเลมปีนี่มั้งก็ปัจเจียนตัวตานาตัวนาโดนจินละฮูลีไวนาลุนกิจละตาคนจะเป็นสายสละเงินดันชัวนะกาลันจะช่วยสละอามานานี่จะโดนที่เป็นเช่นที่มัวพลที่จะเชื่อจนโดยพอตาให้ตาตัวสิมันเจริญละมาจงเสียเบียรีกสโตดูบาจังกาโลตัวส่วนปีตัวนี้เจริญละตากาสซาละเบียจะโดนเทจันลันเทจันลังอาจจะช่วยกะมาหิมะมุละตานี่ทุนนี่ปลีชุงกรุเสกตัวสุดละตาจนตาดีละนนตีตากรุเสจงตัวคุยมกะอามาลันฟินาจังวิปอมิงกาทันซามาลาตีจีพิลคอสโปเบียที่จงกาสซาลาทนตาปะเทียนดูนาตาใจปูเปลตันลินตีตาอัฐันนั่นแหละที่ลุงเป็ดตีตาปะเทียนข้าตาโลเชียนนั่นลูปีกานี่จุ่มบาเลยตาลุนเลปีกานี่อันยาจุดเลยตาปะเทียนลันฟินาจังการนี่ตัวคนสักคนแบบมาจันโตจูปะเทียนตุตาเฮโคละเฮรันเบียตีจงเฮกาอุนชุเบียตีสินเดเจนตุยที่ไม่เป็นชุเบียตีเลยลุนเล่นทางอันตีตากาอุนคนเวปอลมาพิมพ์จงฮะนมาจิสุครีอชวนพิมพ์และจิสุครีอัตโลเลนดุนพิมพ์จันนโวยปอลตีนาอุนจงละตาจัมบอนรังการนี้จงกาตัวกาโดนสันตกาจงรังปีกาซาเลจงขวารังอาเพคุยจงตาจันเดตีจงให้ขวารังบนเฮเบลวยปอจงตาทิ้งลุนเนี่ยไม่เชื่อกูไอ้เสตกาซาจุนละดรีกันดูตัวนี้เจนละตาสซานำทำปปจุนจงให้ตะการลุงอาโลตัวโซบอยครีมิงอันยาจุนละตาลุนเลบีกันนุยปอลันทุยนำผู้ทำไปตั้งกาปอไรที่ขี้ป่าหายาจันบีทางปอฮะนนุเอ็มปานัวจังโอปอไรที่อาชันตุปทุนนะฮะนปอจังอาชันตุฮะกาสซาปอมฮะจมปตุกาสซาปจังโอปอฮะซาปาบอยเชียมิงามาไทยปตัวจังปอฮะกาสโซตินูภาษาโลชีปิตานีตติงอีดีภาษาอามาสัปนูอาจารย์สุมาลาเป็นฮีปทุนสุดเต็งทว่าไม่ออยปทุลามาสับปะอาจารย์ตุนันโลในเลมปีกันนุ้ยปะเทียนดาอูละใจเบียติจงอาทินเดพันชีสิละอาทินเดจงเฮ้เจ้าช่วยกับทินชงเบียติเลยตาปะเทียนดูนะทินดุนจีจามาจงปะทินเวบดากาสมิจงในเลมปีกันนุ้ยพออาจารย์ดูฮะไหวนัวจังมีดูแบบมุทางอ่ะพออาจารย์ดูฮะโซโลมอนโบมันลุยโบขนาดดีทางอาจารย์ดูฮะสาจีทบงจีปีตูกาตะคอยฮีขอถือตัวก็ท่าตะการทีมบาจังโอปอฮะจุลยังบาจังตะปอฮะก็จะดูฮะมาดูปอฮะอาทงโอปอฮะกับสัตว์เชมินปอเซนหินปออาจังตะค่ะตูชิมนันจุนมาค่ะดารีก็ดูบาจังมาคุยเต็งจูอะไรตาตัวปอละฮีปอฮะนูมันจีนูปอฮะนูดีทางฮะจุยาจังโซตีนูโซตีปอสุยเจนปอทันลันติขีโดนขีสลามมองอาจังมาเวติค่ะดูสิมันจินเลยมาก็ต้องดูไปภายหลังเลยเป็นจังหวะนายสุขุมค่ะหลังจากที่ช่วยชิงคุยกันสักนิดนึงเลยบีกันบี Thank you.
Ikia video saya nungka, apa lagi cecah mocin, aho cete ka berkrimi kasongai. Nasodila racala tidak muncul caya ke maka salah mepialum ci, napialum ya. Padahal sesuatu Chungkhar Leitak tak pathian sesuatu kuasa nasional kalau tu sorry tempi mawan Chungkhar Leitak zipi kenti kata atau Chungkhar Leitak pathian tan sesuatu na pelon jalan ya kolarang dok heng jokki acan jokki kalau tetap kemai dong aku ingat kah pathian tu tak narai tuin hat joy pathian apa hai hai lah dah tercuat tapi cingguai semula hi bitir bola hi aswino otia ha claimio lah tu sikoi jaga nak tu tanga dambat jaga jam ponteng jelepo jaga limpi po ha johan po ha switchempo na sikoi kau ombo jaga kani zong swipo jaga ha zong Jem Van Tepik aja wah johan sang tin mang wah ding di biak cing wah atu ha cherry chahnim tia leta claimio leta ka kani song ha Christmas ni tete la ta kapur ta tu tenju ama thing ni thejeng khala ilahi ren la khai jan ta din lai jan ta malaki ka ji te ram ki nani zong abui poming amazura kapur la ta he nam trel hamai pota dan sono sedu hai ka pathian sinat sang ka chbom pajeng hai nani zon ta zai ni them mon thoi kheng pulen than hai ka na pile na pule na mon hen cha chu chuan lom huam ji pathian sinat chan tu mo pajeng jeng nui che chu wo lon long ha apet cheng hi fung ha chen jam za ka fun zom ma chen len li men ko zom ma tol len li men la na chan ni zom ma ching atu la hi zai koi me na lu cha zai sin na ma on to bo ha na Chungkhar chan ni cha bi khoi cha ham ka ma zong ha thi ka cha du nga sang hai lon le pui ka ri pui po so cha pi ha seจะลงตัวสองหันปีกระเทียมแค่ชัวร์หันจะได้มาปนให้น้ำตัวที่หรือลงมาตัวนี้แต่สตีก็เรียกว่าจะตัวแห่มันจะโดนแต่มันจะโดนแต่เอ็มป่าจะโดนแต่อุทิศเลยจิตานานุ่งเลยไปแค่เอาคนจะสวดกันโดนแต่มาโดนแต่การนี้มันสุฟินเชิงมันไปสิอามาเลยเอ็มป่าโดนตัวไปตัวก็ที่มาปนอุทิศจะขวานปุ้ยการาหอยการนี้อุทิศจะมันก็อุทิศแล้วก็สวดตัวกันตัวการนุ่งเลยต้องให้ใจเพ่งการตะคุยเลยต้องให้จ้าพูลูกก็ดูนาตาพูลูกก็จะดันจีตะโพทองไปให้นาตาให้น้ำมีสุนทรไว้พอตาน้ำในประตูน้ำสินาจะไปเรียกันดูตัวก็เห็นว่าที่นาจันพอจะน้ำในที่เราต้องนักกีฬาให้น้องเราพอจะน้ำกีฬาให้ใจแม่บุ้ยแค่ทองอัดทุยบ้านเลยเอ็มป้าจันนั่นจะน้ำมันจันจะกับมันจันนั่นจะน้ำน้องเราจะทุยแบบให้กับมันทุยแบบให้มาแล้วมาปนดูน้ำนี่เลยหนูพอจะจันชอบจะน้องให้ตัวนี้กับมาส่งมาลายนกตัวที่จะกับมาประเทศต่างจ้าเนี่ยเซลกับมาต่างจะสิก้าส่งที่กับกับชุกข้ามาลายกับตัวสุขาโซดาตัวที่จะกับชุกข้ากับสุขเทเลจ้ากับมาตัวให้กับสุขให้จังก้ามาดูนบ้านเลยนั่นเนี่ยจะใช้หลายตาเลยก็ให้เอามาให้อานุชิงอาจารย์ปอให้ฟาร์กูมาให้สวีอาจารย์ตุกเวอาบีแลดูแลเร่งบนไหนตรงให้กับเด็กหัวใจก็อันนี้รงขจานสิลงจะได้จงขจานรงให้ขจานตุกเวให้แล้วไหนจ้าบุยโปลันไหนจ้าปุยประเทียมปอสอนเลยฮิจูใจมันจะมาบ้านตีราฮิจูเนี่ยกาสติเลยนาจานเนี่ยนาฮินาทอกาสุดที่ไหนแต่ประเทียมไหนชินไหนที่นาเลยจ้าเขาจะลงตู้สองให้ใจปุยนาตัวไหนฮิประเทียมนาสอนตัวจีนำให้ลัง
chen ke na na chen go ji ka cho to na ma chap ku zo na na po ngai dan cho ka ku ngai po ka sing swai na ngai po ka ni zon ta thao chang na ka cho bo zu zo hai ka ru ni mo dan choi hi ba chen sin tu lai ka cha chang na to ngai po ti hi ka som che em pi ta kha so ti do ha aman le soti le jang ka pa khe a ta thun po ha balai mam han tham po ni ti he na man le chungkha po ha sung kho a chang po ha ta na le than da ko ta ki Mesin begitu. Ambil jangan noh he cincang. Nah, kama kesoti le caca ngai. Wah, anu lah cam wah suci bo tong pi ke tong jiu ke tong pi ke dah. Acam wah enok banlian ke dah. Tan tu jong wah tan si kailing. Tan lagi bo he mang jung lian tam ke tan ru kailing. Nan nasi kau dia cuba jangan mau boleh nak. Bo he nanti cuba utu jangan tang jiu lian. 不过来就当过改领，嘛不推来去阿妹不开妹个阿妹系，个里面来的，就妹当么个，当初改领去了，干你看对去都系，推这个项目去推一张，上面板鼓个的，那就那从卡里边的，那就那都弄出比个就你系，那就办都在办出头那就那个都都很比，不卡，看你从卡里个一个都都不张。 Dia semana mencoba kalau alam tak berkota nanti nasi nak dimakan lepas sesuai anija juga beberapa lagi rembong harga open juga tapi sesuatu le dia hai ini है cuma है bukan levo yang itu macam ini sampai itu bukan kali ini kumpul kalau semoga ada yang kumpul sama ada semoga saya ketinggalan tu nanti umba nani kapur sih nami kaji minta aja Nanti tu, nama thon lo aja sang koi, hai lang, nama le, ipo le, kaca boy sempu happy, kaca rin sempu jen sang ka, ijong ha dan tin tu koi bini, atu ha alilan tu ingai lo na, asun tu, zai ping ketu kerum le, ma beti jong ha nani nami min na peming ha jen sang, so du sempu aja. Petiang ha, rantu tak, na cetok peminta tu, na sini lalu atuang ka, na tu na hai pelong petiang sokom petiang, maju tu, bui jeng solo bahasa, muka, mami janjun sajalah, jenjung, ni na program ni nak ni ka, dan filan tu, kemarin tu ni lahir kapu tu, katu tu One sama juga malam maroi jangan rambuka asin tu saya kacen cuy benar tidak azubang malah ubang asam baka kincan tu lo ya nama tu tengkui itu buka dan sono tu bacang tu jeng cuy juga tu riampi cuy malah baka dah tu rumah macam impoli pot kacang katu ti romo jangan pencang heka
在这罗马是那么多开，而且没听过的不卡，咱说那个路过上，买个咱做就是啦。kalau tu sampai, lu pasti switch speaker bisa. Mehe pabia zipi keringat canca, maki kabi impui kacan cebala impi. Mehe kamaki ingat cang, polai ti ne jemu po he. Ka cheloi po cha inhi in thun jwe atan cha. Eji inangki. Avalam po ki eji bi ingat cang. Cara balampi kunta koi hiju, akace caca. Christmas จันทร์สูงกันผ่านฉันจังเงลุงลมนักนี้เจวัดลาสิมันสิลูหอยกลมโดดเที่ยวขาดตาจืดรีซุงมัวยันกันเลี้ยมตักจังเงเอาชาโนกันชาติเลาเราชาตะลินรักกันล้มปีเวอือตัวจุนสานมังบังก็อยากเห็นอันสีดีเนเอาเล่นจงเอาคูสิตีรัวเลาสิมันเซลูบอยสิสุครี Mehe ngulian thampo la ing, ngulian than nule, ngulian thampo ajang hai. Juga ti joya sukere hi. Hi a juga minta jamsi ceri ai polo si. Kan Chungkhar, Chungkhar. Ani a ing ti ajang mehe ani a im hinga jang. Hello. India đang cái cái job people hay come on play like 20 le abia inga cha cho titi jon sakhoi ra bacha hai ma mati hi cyclone lom phinya mati lolo se atu po cha 20 le abia inga cha sau tí là bà bia là nini cá tơ lon tu sau hay cá tơ lon tu sau hay sau tí lo cá bò bắt thiên tu thì nào ôn lại hết rồi nào sau tí là cá tơ chua là cá hi lan tơ chua hay mà tí Christmas tí làm mà tiêu bông khơi lui cá lon đam pe cá lu xem mà là pe pen thì cái ăn non đan thì cái sau tí là cá bò bắt thiên thìจะดูจะมาให้เชลล์การลงตัวค่อยจะรีบไปหนีก็สองทีโล mehe boy le swipia inga cham tu tibia ri po kha len no ajang chun lien nu ko khi asoti la chang hai ka mehe nini men nu inga chang ma ti hi tua pa khom ba ka và bia rong là chan zon ta thì azia pan na ti rong ha khrin nai tika che thpo chang ka atla bacha acham phi rong atla bacha cham phi dan tui zu ka za theng ka dan tui ta vom po lon ti tuya chu moi cha ma cho ti na var pa ka nu pa kha chang thom cham pa khom zen po chang so ti noi chi cho ta chua me he pa po chang rancang kanoi tila umpona tiam ha cho titi na varapa ha kapi chia tinu la bui chia nu lai nga chang me ha asung a chang asun la
ช่างอุอาอิงาจังที่อันนี้จงแฮอิมปุยบังจูกาบังตัวให้ก็ฮีจำสิจงแฮมินตัวนจูกาชมโปเจียปันที่ชมโปให้มินตัวบงกจูจงจังแม่รันจันลังกาโซตีละกาโนยตีละจำโปตะโชติติยาขมานามรปาดูเลี้ยงนูแลดูเลี้ยงอุปวาอิงาจังมาแห่อามาลงอุ่นโซนเลยเขียดจะหายหิมาตีแห่จุกาตีมาลาฮีตัวเพระมาแห่ดามงแลอันปุยอาเขียโซอาโซตีจังลุยเตอรี่มาชวนละตาโดยเลยอันนี้ก็ลุยเตอรี่ที่รวมจีสลายและนุงอิงาจังจุกาตีจงจุกาตีจุยตัวเขรปอจังมาขี้อาโซตีและจังหายกระโปจักฟูโปและกันนูจักฟูนูและอิงาจังโอเคใจเร่งปัสโตใจเร่งพอมันเลยอันนี้อินเดียจังมาขี้โซตีและจังหายไปปาเบียเลยชิคานาจุกุยจุนไอตะพิเศษจะเช่ากุยเสะนัดจุนไอตะกาลอนตัวเชนเชนปีพิเศษจะติดตัวให้บิโปติตรงตุนบิโปติดันนั่นแหละชนนัดชนอาวิจานัดชนนะบิโปติจะปีให้กันเรานั้นหิมหัวตีอาจารย์นั่นแหละตะคุยนัดตัวตีบิโปเป็นนาบใช้โปชุนัดพอแล้วกันจุนไอติดูนัดอาบุญนั่นแหละSagoy lanti sesya na viati na bumuni po chuneta na chuneta kalot to si sempi ato na nato po thai sa abi po ta ata ta chona apeshon chenka hala na dana na ichi po kala na sino sa pole chukavya ati ta abi po ta chona apeshon chenka ta po ha katsin chuneta unka kan ho angan to si cheng abi po ta ma po mon he sum sin be ka ko ka ron na ta ta troi dan na ta sepi bi po ta cha am cha ba ta ba apa se sum cheng ta po ha na sin do na ta hi bi ka do ka kalon to si chen pu pu te na ta mi ya zo na ta ta zo atom khen bi chan mai sala pa cha ko thang na ta pu te zo na ti palaran mi hu po te zo na ta na ta mai na la van na bu na chu pa ta tu do chep khoi ti zo na ta ko na zong abi po ta chen cho ma to ko kon cho ti abi po chu na ta ka lo to si ti chasma na va to po dis ka bi po dis shukri kana bia na ti ti achwa na po chen cho ti achwa na po chen sun loi na va to nu chen po dis shukri ti ava chopi po li da na ta kana bia ti cho ti ava chopi po ava supi po dai na len hangan na lon na ta chona bia ti ta na chung kha chi pa la ta atha u thang koi se ka lo po sun chen ti 그거에 저띠가 또 가부터 나 Hallelujah bui po min khat sang koi sa padia dia so to padia opo pasaban ko sam pi bui po chot pi sa padia made ran na umin ta thang ta ni ta ngai ma che to ko ka ni chu na es kre so bu zo ben kun ne chu pan ko ma ni ti chen pe che ti abun po pas ko za zai on ti alen po shin le tui bo ta pol ho sam pa ka tu ni ko ko ri bai ba ka ta ka ngai ma che tu ka na thop pa ka thu ti lai ke pe chen po ta che ka tu ni ra do ya thon chun rong bui po ta chi chua ka me le ran zo tu ni bui po chi ke bui ka ko po tu ni ka zo tu ni chen pe bui po ne bui ne so ti ga e chu ka che ti chi po sa tu ni zo na ta bui po su chua na ka tha ran tha ka ta na po ama so ta thu chua in kwa ma om pa tu bui po thong ma bui po chua ti chi ka lo tu shi chen pi pa bia na chung kha pu sa ti ni tharoi dan na bui po chi chi ko sa na ren thai na zo na ta bui po ta chi chi ko po atu ni ha เทียนบอกจะรู้นะพี่จ้ะ
กับคนนี้ปุยพิงค์เต็มเป็นหุ่นจักรก็เชื่อมเบียร์นะมาจองตัวนี้จะเช่าแล้วจองพิงค์ตีจ้ะนั่นนู่นนั่นโปเลยนั่นหน่วยที่ทำนั่นน้ำมันเสียเนี่ยชิ้นนี้ต้องการเราเนี่ยตีเหแล้วคดีอามาดีโปเลยประเทศชิ้นเราเนี่ยเบียร์กันนี่โอ้ป้าเบียร์ทำอะไรจะเป็นตีก็ง่ายมาเชียร์โปขังตัวนี้ฮะก็ง่ายมาเชียร์การมาเชียร์ลุนโน่นมาเชียร์วิโปมาเชียร์ไปตั้งเส้นชิ้นเราเนี่ยเบียร์กันนี่ก็ลุนโน่นมาเชียร์เลยป้าเบียร์วิโปชุดไปสิตัวนี้คนละรันนะรู้ตัวนี้คนละรันน่ะแต่นั่นน่ะปนนั่นไม่ตีเดี๋ยวน้ำมันต้นใจเสียเปล่าต้นชับปนใจเสียน้าอุไรด้วยปะทุ่งอ่ะโอ้ชีเดียรันน่ะจะปะดันน่ะมาไรกับเขาการันนั่นนี่รันจันน่ะจะบ่สิก็สอดีได้ประเทศจะบอกให้แกตายบริเวณจะตัวนี้มาพอคนละรันเล่นหมดลงให้อินเลยจงมาไรจะเชี่ยคนเนี่ยมาไรดอกคนเนี่ยคนเนี่ยจงให้ประเทศพอแต่นั่นนี่จำทางใครก็ได้ก็สปอร์ตก็สิก็จะล้นสองดิบก็รู้นาสินะอุ่นไปได้บุตรชอบที่ให้สิตัวนี้อลุยรังนะเป็นรังเก่งตัวไหนจ้ะเช่นท่านเช่นนั้นฮอลและวิปขันนั้นฮอก็ทราบว่าจ้ะน้ำมันท่านนั้นก็นิ่งตีตัวนี้เที่ยงปกติฮอลเลียนเป็นตัวนี้เที่ยงปกติจะมาแห่เคนตีนู่นการันท่าตัวไหนวิปแต่น้ำมันสิ่งอ่ะที่เราเป็นมหงปะกันช่วยอิงก็เป็นมหงเป็นมหงปะกันอุ้ยปกติผ่านแล้วจำเป็นชิ้นประมาณก็แต่บอกให้ก็สิ่งไหนแล้วนะก็เที่ยงโป๊ะไปแล้วก็เบี้ยน้ำมันแล้วแล้วนักวิ่งเนี่ยสอนจะชุกเขาแล้วอุ่นหน่อยเบี้ยตีเอาไปกันไหนจ้ะร้านเจ้าโป๊ะเบี้ยที่เขาสอนตีเนี่ยชุดตรงไหนล้นเนี่ยผู้ไปก่อนนี่ล้นเนี่ยเบี้ยนี่ก็ดูมันชดสอง mà ha lên nụ lên bò lẽ chơi cả nụ lại nhà trang chủ cá tí giống khi mình tuần là chủ cá tí giống khi sắc khỏe lại hay mà thì intan lại ta khi nào muốn sang khi chủ mà khi la thôn là khi la cá thôn là chơi lẽ intan cá pin là chơi cá pin bò nào muốn sang khi mà tí cá mà cá thô tí cá sốt tí cá nồi tí lẽ taคนเอาตัวต่างอ่ะข้าปั้ลคุยฮะแม่ฮะทนเลยโปละอิงยาจังทนเลยโปละอิงยาจังมาฮะนาหุ่นโปฮะทนเลยโปอาจังโปฮะงุนจะป่าอาจังอันนี้เป็นที่ที่ลงอ่ะที่ตัวฮะโลโลเซียโปอาจังจันพิมโปให้จ้าเรนละใครโปละขี้ปุยเลยแต่เรนละใครบงให้ก็อันนี้เป็นที่ล้นตีแหะหนาหัวให้แม่ฮะน้ำว่ามุดทางหายเป็นพิษหายจีอุเทนูและอุเทโปลาจังหายแม่ฮะโซตีอุเทอาจังที่มาที่ฮีจุกาตีจนสักค่อยบุษให้ก็มาที่ฮีอินตันไหลแต่สาลาเอกูให้ก็ฮีจำสิกูให้ก็แม่ฮะหัวจังまずシフやรังเกียโปขี้นำหัวขี้มาขี้รังเกียโปงานรังเกียนูมาขี้อาโซตีลาจังจะฮะอาโซตีลาจังให้ขี้มาเตียลงเขียนจะให้ขี้ก็บ้าจมไปตีกันได้เท่าไรป้าเบียแลนี่โปโปแลโปนุจันแซนุเป็นแลทำโปลนานาโตปุยตีอ่ะบุยปอมิงอ่ะดันเนี่ยชัดชัวก้าปัจจุบันหายเนื้อตินตินาชินไหลแลนาตัวนาคุยไหลฮีปะเทียมโปตัวตะทางนั้นดันได้เนี่ยลมมันจะปีฉังตัวหายแซ่นำหุ่นทำโปราฮีกาอินลองหาตู้แฮสักค่อยไปหลายปีอินสนาโปทอจันลองหานั้นเนาะลองการตัวก็จะมองหายแซ่ชงข้าโจเลยสอนในรถเชียโจไหลฮีสุดตุ้มกันตัวไหลฮีมันดอกซุ้มดอกทางคอยดอกอะไรเจ้าป้อนน้ำมันเป็นเป็นป้อนน้ำมันบนทำโปบันตุระพอทารันทากาเตนโจโรละห้าไงขอกาเซ่และหินาโซตีและนาหน่อยตีและสองแห่จิงงาติงให้การให้ลันเจนจนนั่นนาทงอาจังก้อยกาสคาสเนและกาตุ้งไหลแต่นั่นนาทงอาจังก้อยเทียมพอตัวตะลังก้อยสก้อยเจนช่างก้อยให้แช่ที่รังเกียบพวกนั้นทำโประนั่นเราเริ่มใจหาอันเจนโปเจนนาจันจีอันหน่อยตีและอาซาตีและเจนนาจันจีนั่นเราเริ่มใจกาจะบ่อยเชนแฮมเบ้วิลันจันแน่โอ้โหเห็นแต่อุ่นโซลันจะบ่อยเชนบ่อยนุยไปแฮมปีไปเทียมโประนั่นจอยกาจะบ่อยเชนแฮมปีเพราะแค่นาจุ่มไปแต่ลมเบียกับบรีไปเทียมตัวแต่เนื้อตินตีน
นาตุนและนาใครนึกจุงไปคัดเชือจะปีฉันไปไฮสโลตะโกค่ะจ้องไปเกรีกันดูปอจังการล่องไงปีมาหาซุยนูดดไทยเฮียงอาจารย์ดดไทยเฮียงมาหาโปกิเกโปติมีสปอเลนตินทางมาหาอีไลซารำเกียวเลียนอาจารย์มาปีจาเลียนมาหาปาร์ทช่วยเห็นอาโซตีแล้วจะมาหาจังไฮการลนตัวท่อมปีก็จะร้อนตัวท่อมคริสต์มาสชวนอ่ะก็บ่อยสุดชวนอ่ะเนวลอนตีไหลโซตีเนนปุยเลยเนโซตีเลยได้อาบุยปอดชวนอ่ะสุบุยนะมาจอยก็อาบุยปอดชวนอ่ะบุยจะปีก็ให้แท้เนนูเองก็จะโซตีบาเบียก็โซเกมาเจเกอินก็เลยจังแฮเกอินตีจังอาเชตีตีโซตีอาบุยปอดชวนสุบุยจะปีก็ให้สกาลอนตัวแม่ฮะจินนูอิงาจังฮีจินนูจงฮะจะปังกาชมโปฮะนาหุ่นทางอ่ะมหาปจนตติฮะกาโซติละกาโนยตีและรันจันไลตาอุมโปตะขวดสวยปุยนาวราอันนี้ฮะลำหายอาจางหายหูเป็นบนชั้นตัวนี้บ่หายอินจงฮะอามาตัวคุยพอจำได้มาจันโจจุกาโซติละกาโนยตีและรันจังไปเทียนทองอาเพโปนาตินจตะอิงแฮไม่มีนูจันแซอามาจันแซอินตีแฮเชื่อรู้ที่ตัวปกควินนาพจงหันจีอามุโปให้แฮงุนเตนูแลงุนเตปอจังไฮอาตลัมบาลินสั่งไฮอันนี้จะตาเทมไปให้ฮีฮะนับหุปาให้มาตะคีจูกาจงตู้เต็งแหะตัวคุยเวลาให้สาลายเอเล่บุริตุนละพัวชาววิสจังอ่ะนุยปติแหะอาปันจนตัวคุยเวลาจะให้ค่ะอาเรนจมปัวจังมาแหะอินเดียนแหละติดตามปอรุงให้แหะสาลายเออาตุมปัวแหะจังหาปัวจังก็มาแฮปานหินนูและปานหิมโปลาอิงาจังตูปานหิมโปจงแฮตูชัดเชมิงตูเลเซียมหายไปปอจังอิงาลอยที่จงแฮมินตวงมาติฮีกาจันนิจันจังฮีสาลาเอยามาติฮีจานจะเจมบกาฮีตูชัดเชมิงจะนับดิทำปอจังrevival group ting akhia bota thu zipsi bie akhia bota thu bui patlan lang akhia bota thu eventually thon chwari bota thu tu hai ka inga loi ha min tuan la ma ti ti hi chang ka ma ha ka soti la ka noi ti la ta thui che chen la khwa soi pui ma rapang ka nu la ka po la haมาตีฮีอะคุงิงให้กาตะโปติคะนาลุนชุงอ่ะนามาตัวโปเวโปตาโจลซงก็จะดูหายใจนี้เต็มให้มาละโทจังฮิจูมาอินจงให้กาตัวคุยเวโปกาโซปุยตีอ่ะอารมณ์ไงปอจังมาจันโจตุกะเลนเจียโปไลตาขวากาสตะทุนตะลินเจียโปไลตะนำบงโปนาติคะกาโลงไงปีมาฮิซงกุนทนที่ละกุนทนฮิสระโทษานาวชั่วคุยหน่วยโปตะนาลุนชูเตียขจำหัวตายนาบริยาตะปกหะทรงก็จะดูหายค่ะเอาไปดูมาขบุยตะบ่าวอาเจียกันตะจ้าแม่แฮอนุเจียบอลอนุเจียนูลาอิงาจังแม่แฮzipi ka palon thu nim pata ama ha si to po cha ya chu ka la jong ha simpi ba
ปลายตีงาอีปอจงหาซิมปีแบบใจเม่ตันกินเลยมาตีฮีนั่นเชมพนเชงตัวปอจังมามาลายตีเข็นตีกาจะปลอนทุนิมปะตาอาจจะมุมตัวปอจังลำหายอาจจะมุมปอจังมาปาจุนเล่เบียอิงาจังจุกาตีจ่วยมาตีฮีตัวเขยปอจังทาลังอ้นรุนจงแห่นาฟมหัวฮีทาลังอ้นเห็นแต่ทิมเพียอาเบนชมปอจังโอปลังขีจุกาขีจำจมไปที่วัดชงให้ก็จุนรัววัดชงให้ก็จำสาดีปอจังฮีมาตีฮีพี่ตะลุลองตีกาอุงเอ็มปอยและอันลิงมาลาฮีโดอาจมาตัวปอจังโดอิงอาจจะไม่หาโดอิงแต่ฮะฟาดาจะให้ไต่เชียงอาจังมาพอให้ไต่เชียงอาจังพอให้อิงอาสับปอจังจะให้อันทักปัสโตจันดินและอิงอาจังแม่จะทนนัวจังอิมปุยจงฮะสักคุยไปไหลจะให้กับบ้านที่เอาจนลิ้นช่างโอ้พี่ไม่จังแม่ฮะตูกาอกทาโปสัจจิทวุนลาอิงอาจังบอกขี้เฮเตนัวจังหลักฟักพูดบอกขี้นูซาจังบอกขี้อาโซตีบอกขี้ซาเฮเตอันนั้นปุยนูมาขี้อาโซตีละจังหายเนยให้ปัญหาให้ขี้ซาเฮเตอาโซตีละอาจังหายมาข้านงกูอาจารย์นงกูเบี้ยและชงข้าวิบแต่ทุกช่วยจะปีกวยให้ชิโลและนี่จะเป็นกับการังให้มันเฮ้ยเจจุกาตีจงแห่สักคุยไปไหลจะให้กันฮีขวดรูปมิเลงค่ะตูเต้นเจ้าโอโชจีลังลุงบาตาจีลังลุงอิงลอยให้มินตวงจุกาจงแห่อินตันไหลตลาดชมบอกฮีจำสิกัวให้กะมาติฮิกาอุงฮีทำไมฮะปนนุ่นแหละปนโปละอิงาจังบอกฮีปัสโตฟิเลซุงอาจารย์นูฮามาฮะอิงจังกาฮีมาติฮีการชนชงขวยไปไหลจะให้กามาติฮีกาอุงฮีควาทุมมิเลนจีนาวมุชังฮีโอสเปลอาซีโบตาลูเอเวนทนโชอารีโบตาลูเซปซีบีเอลังมาติฮีควาทุนตาลูบีเอบีซีลังควาทุนตาลูมาฮะกาอิงกาลอยตีจงให้มาติจำการชนลอยมาติกาอุงจะเจฮีปาเบียแลชุงข้านาซอมบินเตียกับโบประเทศเกิดตัวนั้นจะปีกให้แสนาโน่นาโบและซิสโปอาริสปีโปมาไล่ที่อาโมโบใครเราอัตุกุกาไล่ปุยไล่ตัดสุนลอยเจมโบซ่อนทั่วไปอยู่ที่ตั้มก็มาแลกคนละกับโบประเทศก็สิชุนให้กันอันนนตีกับพวกการำเวียตีไล่ตาอันนนเจมโบปุยน้ำมาทั่วคนโตตะกับโบประเทศจะชวนเราจะปีกให้แสไทยแลนด์เจงอาจารย์ปอตัวไหลจะสิสทันใจล้นตีขวาสามประการนั้นนี่ชุมข้าที่ทางกุญจงกุมเบจงที่นำมาตัวปากกาสอติละรันจังอาอุ้งโบที่การนู้นแล้วก็พอมาคุยชินหายตานันนี่ตีน่าจะเจียนจีที่ปุ้ยจะจนตีจำปากกาว่าสุนทุ่มโบแลสะทำจริงที่การจอมตีกับพอประเทศจะชวนเราจะปีกเลยให้สกาลนที่ชมดีการลนดูเสติเล่ก็จันทันจันเลยเดียวโกกาโกกาหน่อยเดียวตีน่าสินเลยให้ลมเบียรีคอยชิมินเป้กาจะลอนตัวให้มีการตะคอยเคียกาชินุกาผู้กาโกกาเลยกาดาติคิดเบียอาวุยบอกตัวที่กาชินุมันเบ้สติเล่ตีกันหน่อยตีกันหน่อยเบียตีน่าโจตู้ที่ชกกาช่างตู้เตนฝุ่นใจจงขีน่าสินให้ลมเบียเข่งกาจะดูจงให้ที่จะเข่งคอยเวลาให้เบ้ให้แรงเจนจูกาหัวใจสติ
กาจะน้อยตัวที่ไหนสิอาบุยปอตัวเด็กน่าเห็นที่พอจะชัวร์นี่ติน่าหุยน่าซันน่าตัวดานโอ้ตัวนี่ไหนอาจะชัวร์โซ่เขาแค่หลังจะหุยชิงทางหุยให้สิโอ้ตายล้นนับเบี้ยก็คดีก็จะให้สินะฮะวันจูนัวจ้ามาเบียรีปกฮะวันจูปอลวันจูนัวอินยาจังมาแค่โซตีลาจังหายป่าให้สั่งให้ละปินเจียอินยาจังอันนี้โปไลน์ไลคีเร่งเอาถ่ายตัวฮะอันนี้บายจุมบีละอิงอาจังพอฮะกับปีจุยนัวจังเฮจูกาซอนสคุยระบายจ้าให้กับเฮจำซื้อมาที่เฮทุยปิ้งชงไห้ก็มาละเฮลาชนระพอจังมาที่เฮกาอุ่นช่วยปอจังเราต้องมีปีมันชนเราทำก็ปาเบียเอโปอาจจะวันตัวให้ปปโทแฮนทุนาวมผู้ปอจังมาที่เฮตุเต็งแฮประเทศต่างเงินดังเชียร์ตุเต็งแฮมาทิมปุยทำปอจังนาซีนินทีอามุยสังขะมาที่เฮตุเต็งแฮเทมแบบอามุยปอตาถ้าชัวกุนซอยอามาเช่นลุงมาทิมปุยนาโปรันจังรันเล่นได้ตาอุโบกาอุกาหน่วยกาโซตีเลตะถ้าชัวนาไปเฮปะโคเปอร์เซ็นต์เจงหันจีแม่มันเตียจังอิงอาลอยจงหามินตัวมาติฮิตีนันเชมพนเชงตัวพายมปะกะมาหาโปติจงฮะขวดสวยปุยนามระปาจงแค่กับมาตะกันนี่แหละฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาอับลิปอกจะอันมินพันชะจักวันจะกาลตุโซปาเบียนจุนนาจะล้นนั่นแหละปุยปีกันนุยกาพบเทียกาใช้ตัวตุลินไลฮีมาทุกทีการคัดหารันทำจานกาจะที่น่าเห็นทักกัวจ้ะทักกัวชุนไลแต่ไปเทียมบอกแต่มาดูก็น้อยเจ๊งตาเจ๊งเต้งตุลินเจ๊งเต้งรู้ท่อตามผู้สูงอายุผู้บินปีกาพบไปเทียงาใช้ตัวนานี่ลานโซมไปเทียมบอกจะดูให้กาจะนาซีน่าตุลินเจ๊งเต้งนาซีน่าทนเช็ดทุนอุ่นถูกกาพบไปเทียงาใช้ตัวซ้อกาจะลนตัวไปเที่ยวกับบุยปอมเขาเจ๊งน่าจะกาลนเป็นที่นั่นแหละแต่นางกาทะเลาะหายปีมาตีไหลตีคริสมาตีจงนาว่ามันตัวปฏิทินน้อยเจงประจันเจงเต็งการลุงอาลงนาจุนไหลแต่ไปเที่ยวแต่ที่เจเขาจะปีจะมาให้แท้การนี้การอินจะมาหาจ้างก็ที่การอินจะอาจารย์ต้นทิมแบบใจเฮ้อาจารย์ทิมแบบไรจูกาต้นชอบอะไรปีจูกาทิมได้ดาวอุ้งขังมาจันโจจะจูกาเพราะไปเที่ยวใครจีปีไรแต่อิงอาตั้มกับเวทีการสักคนหนึ่งเว้ยเพราะที่ไปเที่ยวเขาแต่ชวนน้ำมาหามบ้านจีมาคอยจูแลตุลงจันเลยไทยล้านเจนจนได้แต่นานนี่รันจังอาอุ้มปลุนลงใจเท่าจังกาจะบ่อยเฉยหายปีกาบินจนชับลายปีกาบินจนเฉบลายปีกาชาปะจงเฉบลายปีมาจานจงตัวบินคาชาปะคาอาศัยปุ้ยจงทางทิ้งเลยตัวเบียปีนานนี่รันจันที่จังทิ้งคอยนานที่กาบอกไปเที่ยวที่เธอจะปีหายสลับจังทิ้งคอยนานนาว่ามันสมบัติอาจูห้างคุณตูจะคริสมาจ้าอีตะเขียนว่ามันตัวปลาเล่นตะเขียนว่ามันตัวปะเต้น่าบอยชอบปากว่าตะเขียนว่ามันตัวปะเต้น่ามาขนาดบริเชียเต้กาลอนตุโซมันชงโปตุตีอินนาซมหุปอคิมมูจูอิมาทีกาตัวประจมโปหายจังหน่วยแฮมูจูอากายนุ่มประจักษ์มาแฮกาหน่วยตีละกาโซตีละรันจันไลตาอุมโปติทีจนตากาโซตีละมูจูอากายนุ่มไว้โปตาอิงเลนเบเทสาโปจันนาการนี้กาโทกาจังมาเบียนล้นใจกาตัวคุยปัวจังมาแฮโซติตีอาคนนามรับปะโคยาทโปฮะมูจูอันเนียสงกจะดูเวหายแม่กายยังจังเองอาวิปอาชิชอดอกอาจจะเคยยืดดอกไปเสียมันทนแล้วแม่ฮะตัวอาสันนูลาสัมโปอิงยาจังฮีมาติฮิตีอิมพุยซอนตัวคุยบะไฮฮี
จูก้าบางอิมปุยบางอ่ะตัวให้ก็ไม่แห่โซติติยาอุนอยอาจารย์โปตะขวนนาวรปะให้ไม่แห่มัมโปเล่จากขวาอิงาจังไม่แห่โซติลาจังให้ที่มาติติฮิติอิมปุยจงอิมปุยขัดลอยจูก้าขัดลอยมาติฮิตัวระปอจังปุยอัทุสันเจงก็ได้แม่แฮเอโปและอิงาจังว่าฮะโซติลาจังให้คิมมาคิโซติลาจังให้ปาทันโซติเลตะปาทันโซติลาจังให้ปาทันโซติและเป็นเฮียคือแม่แฮหุ่นเลนูและหุ่นเลโปอิงาจังมาแฮระเบกาจังนาฟบิทังมาติติฮิติมาจงอินโซนตันทิบลายปะเบียมาฮะมินิเชล่าอิงาจังอิงาเลยจงนำทันโบเลยทันโบจังก็นี่ไม่นัวนี่เชล่อิงาเลยฮะเลยด้วยที่นำพุทธจะทันโบดีจังก็นับเป็นนับเป็นทุ่งคนนับเป็นไงเฮ้ยมาโปอินจงหาขวามีดะฮีมาแฮมาติติฮีติตัวปกครองให้กะฮีจำสิจงหาการชนจงหาจำสิเจียปั๊มเห็นจันเลยจำสิมาติฮีตีชมปกครองให้กะมาติติเฮียปัวจังว่าข้าป่าเบียซนจันซนตะเอโปซนจันซนตะก็สวยปุยนาปะระปะให้ทักกูนูและทักกูโปอิงาจังที่นาจิงคูและปาทังลายอิงาจังโซติเลคิดไปทุ่งอาจารย์ลิงไฮสิบโอเควันเสียมบอยจะพอโซมาปะกติกามิลีอุทิลังเคเป็นทีจังไงก้าประมาริจาการลิงเลยจำเพเบลาให้อันนี้อีละโจนต้องวันเลี้ยงทิ้งไว้ก็ได้การหน่วยตีละออสเตรเลียโปน่าจะปุ้ยที่จุดไหนตาลอนนั่นถูกปีการนุ้ยบุยปอตาชัวจะปีกไว้ให้เสียการขวาการังนี่พิงรูนั่นลุงตุนานี่ปอดที่จุ่มปลาแล้วตะการลุงมาลงให้ลันจนไหนตาปะเทียนการชุดเราการชังการขวาการังโจตาใจนี้แต่เป็นแต่เชี่ยนแบบนี้จุนโจปะเทียนมาบ่อยเช่นโจปะเทียนตลอดการนี่บ่อยเช่นแบบไม่นุ้ยบินปีตัวจนเนี่ยป่าเบี้ยแล้วชุงคาป่าบ้านตัวเราตาก่อนนี้เราซ้อมให้นุ่มให้ปอเวียตีประเทศลันไหนตาดูในการนี้ก็ชอบอ่านไปพอแต่ที่นู่นนาบนี่พอแล้วนานิเชียนาที่นู่นดีละคนนาบพอจนพอแล้วแต่ลุงนั่นถือปีการนี้ประเทศตัวกันฮาร์ดชอบจะปีกไว้ให้เสียแต่บ้านตัวลุงตัวกันฮาร์ดไหนแต่ใจนี้แต่เห็นแต่นาดูในสัจจ์ให้ประเทศดูในประจันจุนโจสุดละนาละทุกเจนแต่อวิบขลุ่ยเบียรีนาละทุกเจนแต่อาเชียจุนโจตัวนาจันไปพอแต่ก็โจทำใจด้วยนาจุนไหนแต่ลุงนั่นถือปีการนี้บุญเฮมเบียจังโซนนู้พอชุงชนไหลกุงกามันตัวมันเม่งกับจังกาตัวมาเลยลงเจจังกาโซตีเลยนะที่พอชุงชนไหลกุงให้กาตัวมาเลยลงให้อินเลยแต่อากาศใจบ่ฮาจังอาบุกขวาสัตว์ท่าบุกกันดีเลยกันนั่นนี่กันจะนัดโลเกี่ยวกันทั้งหมดนั่นนี่จะไม่ใช่สมัยนั่นนี่ใช่สมัยนั่นนี่จะมีตัวนั่นนี่นากิเลนาพายกันจะได้กว่าจังกันนั่นนี่นาทงกันจะมีตัวกันที่บุกกันกันให้ลังก็จะโจทย์จะด้วยก็จะโลจะหามาเสจงไปก็โจโตนะฮาเลลูยาอันโซเจตการเป็นเจนเป็นทันชุนเป็นแท้
ปาเบียมาตีราฮีปุยโปชัวเจนซองลนดันมาตัวโปแฮมาเทียนจุนไลตาลงปกาอามินเฮงกาทันชาแต่โซที่ลุ่นชรอยดันนะคะปุยโปตะลันจะช่วยเบสแซนาโจตุเตหิชะโซกาจันซุโซตะตัวแฮกมอปะเทยแขมาจันโจตะจุนนโปเรเบรีโปราฮีซีปุยจ้าอาตุนกาโซลกาหน่วยโจตะฮีใจเมงกาตัวคอยโปมุนาโนนาโปแลนันเจทังกะทารันทาจามปกาเบอิงกาเฮียอาตุนกวาลรันไหลแต่เฮียปอดปุ๊บเปียกานาโจตุเตหิชะโซกาจังอาตายตัวเรียนลาบุยโปเตหิแต่โซที่นุ่นชรอยดันนะคะฮีชัวจะชัวช่างแควแซนาหุยนาซันลายนิติงเงินดันชัวนะคะลันจะช่วยช่างแควแซสนุสปอซองซินจะชัวปีไฮสลาซินาไกนซอนลาฮีอาตุนอาจชัวโซไพลันจะช่วยช่างแควแซตาฮีกับเบียกระโดดสกาลนตัวชิงเชงก็มังมนโดยแข้งตาฮีโจทางก็จะเจอหาย ค่ะมาอะตูอันนี้ชุมฮะปูตวงเทียจ้าอสอนนุกีปีเจงอาจ้าอสอที่แลปอไหลอินทรายก็อสินูวันเราสุ่มละลงที่เอาบัวจังมารีจำมาจิมหัวจังจิมเออุติจังกามาพวกขวบอาตุนไหลอาตันเด็ดพอจังกาปัจเจนที่จะช่วยปีกุจ้าอาทิตย์ลุงดิวลาก็ขอการงานตามพอจังมันเจ้าก็มันแต่ปัจเจนดูตาสิ่งที่ช่วยในปีกุเสได้ก็มาปุ่นก็จุ่มได้ก็คนลุงล้นมันเบียก็เสียเบียกันนี่ดีกว่าข้าซังอานุสุนูละอานุสุมโปลาอิญาจังกระจำโปขั้วโปลาอิญาจังมาคาโปขี้เข็นลุงอาโซตีอาจังโปขี้อานุสุงอุทุเจมโปอาจังแต้มมิงให้ของเทพสามสิกะข้าบาลเบียนะนมาเพิ่นนมาหามาตันแม่โมเสสจ้าตลกริค่ะค่ะแม่ฮะกระจำโปอาจังฮิค่ะฮินาวมุทังฮิอินรงแฮฮิมาติจุกาติยาเชฟุติยาอาซุงคนระแม่ฮะอิมพุยซอนตัวคอยไหลใจค่ะแม่ฮะลูกกะปีสวิเลนูบอสามิงบอฮะอันหินtu ha Christmas ham pui mo kai lai ta po chang bok khi an hing soti aben le ku nga sama hallelujah amen so te ka pa chemin tha chok koi se abia le chungkhar a chun ta lon ro pui ka noi atuni ka tharoi zo shin kan poi portion ta pa chem dia ti atuni na ma chon chu pai ka na chun ka lo to so han pe atuni ka ko ka ra na du ka pa chen na du ka chungkhar na du chu pai ka pa chem pa de ka so ka na chu so koi ha se atuni atu long ha zo roi tam halai chen la ta zo shin na ka noi ne bai po ti atuni pui chaปัจจัยหลักของการจบมาทำอาการเลยพอสงการอุ่นดิมปะคะให้หลักเจนแล้วจะมาบรรทุกโปรแกรมนั้นในพอสุนัยตาครูใช้หลักเคยไปพอยังเฮเจนน่าบรรทุกประกอบไปพอต้องติดตามโซฟาสมองพอเฮอ่ะพอปัจจัยพอนาชุงค่ะเดี๋ยวเราชวนพี่ไปให้แซ่มาด้วยกันทั้งสโลน่าจะมาฮะสามารถติดละอิงอาจ้ามาโซติละมาเดียอะไรพอฮะเนื้อปุ่มมองอาจ้าเห็นจังลังอ่ะเอาปวดจังไอ้งาเลยต้องหาอินปุยนูต้องหาตัวสลายเลยอาจารย์สลายเลยอาจารย์มันก็คืออันนี้ฮะกับเมื่อชิงแต่พอให้เปียใจป่วยลังอ่ะเชียที่เล่นปุยเต็งฮะอินโปเลยโปที่ก็จังคุยเรียกคนไม่รันโซรินแต่อันนี้กับเมื่อชิงเจมพอให้เปียจังมาจุสิกามาจุเสะเนื้อที่ว่าเสะแม่ฮะลายบีจังกว่าแม่ลายบิเลียนะทั้งอาทำโผแฮ
Gloria van tapara chang ma ha van chumlia ma su chen ko chang Ada sungka kakak calon Tuhan bina tua kakak karan laita. Bipot calon nonton nama tua kakak calon Tuhan bina tua. Karena zaman kakak kayak bombe, pecah simpul laita kakak sampahan. Karena zaman sama mon kayak macam, laita ki kasih tidak hendak dilai potong kayak kayak mesej sudah tapi boy tu matang aku si jempo acang. Macam acan tu meh bahasa tu, dot cenhiang kata meh ama acam po acang, macam tu kuntang kekai. mà tụi cô ha suy bao rằng cái ta chun nôm đi cái ta mà ha na si khởi hai thì mà ha áp chụp bao rằng hai bao ha biết chim màng anh lúc sum bao số tia rằng qua tiền số tia rằng mà ha lại rằng cái như rằng là mình đưa thằng đưa hơi thìm ra cái lon tụi bé mà ha nó bỏ hula in ra rằng mà cho in prison sabala ha tu ha tu cũng ha seta sakhoy am pam ta alun ri thui ngai ka maha nani unerovia tijonta nalun kang kilatan phun navara che hoi thampo zong epo zong ma cho zako po zong cái số tiền là hallelujah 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 we po min thân sung cái sa kalon to so cái số tiền bà bia lên nhiều nhiều là chúng ta là hi we po à thật số ha tùy ram po sa we po khai là như thế này mẹ cả tôi khởi po bên nào cho tiền số cả rằng tôi ni nanu na po san tai bị chăm cái nanu na po thế mẹ bị thiam hay lại ta abui po than se sumpa pen nele kam hu ko lui dang hi thon chom be jong ko ka ri then le po mi cho ta thau jong la chang ko nu le po le jam ta ka bui po ta na thin lun la da ren thai ka atu ni ma tu charisma bui po chuan na lon na tu cha ka ma lo ta le thon cho bia ri tu ru sam tu sa tham hun le sa pa boi le mà xong pa hai chút tu ni ka khola ka ra le thon cho bia na ri po bia thì na ni ta na ri a chang ma chan to so ti le ka lon tu rin tram pi wi po ti cho cho pi ko he se hai lan zong ma ra hi wi po lam ka na than chin lo man wi po le ten throi hi na chin wi po ti ka ni ta kho ka cham pa ra hai na no na po ka cho ti hi cho va chang ta po khari ka do na chun na ta ka lon tu so we po ta cho cho pi se na sanu le na sa po lo jong we po ta cho pi se mai la sin na kha din na kha saroi le bata ti a chan lo man po sanu sa po chan lo po ta na cho ta tho ka tang so ti le ka lo to so ma en le en pa le pa se atuni na no na po le ka un ne in le loi le ka to ka do na bu cha ma ha chang hi ma po him ho ti jong he im pui ka sa na po chang ka ma po ti lai in pui ti ka sa ta po ha ka sa do tho chang ma ko ni ma ha pa in chu ka chang ma ha biak chia ma nga chang hi ni ni ta ma chu ha ka ching a chang pa ve me do ra pho ma cha tu ni na cho ti tho ka chang e na un nem hin ti tho na ma chap po via ti ha bui po ta chwa pi cha ka tu ni na le ti ba ven zong theng throi ta abui po ji so ton cha ka bui po mi ka than se to sin theng no la po le min nun cham ka ka lunga do min chen don te bui po ti ka cho a chan he tu ni tha ka po ti lai na chun nai hi ka lo bui po chun nai ka lo bui po min then than chu ko se ka so ti le via ti ka un nem him ho cham po mi se la abui po lo me khelai ki abui po thin lun lai ka ton che khoi na bui po pe ti ka chat ro ya te po do ka lo to so ti le ma ra hi tu ni na cho ti ya cham po pa bia ta ava tu po him he hai la la ta na ni zo na thin lun la ta chiang na pung thon cho bui po lu na kong mi na o na noi sing in po chu than sing ko so ra mi sin na da ri khoi min chi na nu na po sin na da ri khoi min chi ma po na cho ti ti tu po him he na thin lun la ta chiang ni ni khe na ni ta thon cho bia ri ra we po zon ta bui po kha tho ka chang a ta po kha som ka ta do hai ka lon ti le bui po ta cho ta pi hai se anu le tra lun le meriam pa lo jam bui po ta cho pi hai se mai lan lai ta sin na kha din na kha chan lo ma po a chan bui po ta na ni ta na chom pa then le po hai pin nan le then sa roi bui po ta sin chin lan thui zo ko hai se ta po jong ka ri pe ka lon to so ka lon to so bui po ta cho ta pi hai sa man chon lo ka un nem hin ti cha ma hai sa chang e ka un nem hin ti cha ma sa chang e so ti ka lon to se
ดูอย่ามาเลยทำโปเลยน่าสนใจดูแล้วนะทุกคนกันเลยการนี้สันตาเลยจุนแต่ดูนะนี่ดิเบตีจังก็เทียบกับตัวช่างกูเห็นสินี่น่าตัวน่าสันเลยน่าตัวน่าเล่นนี่กินได้แต่โซดาเนี่ยทิ้งนู่นได้จะปีกูเห็นสิการนี้จะไม่ช่างคุยไปเห็นปีกับพอไปเทียบกับตัวช่างกูเห็นสิได้ไม่น่าจะได้แต่แล้วนี่เป็นจังอะไรเทมโปจำไม่มีกันการนี้สันตาเลยจำตัวก็นั่นนี่มิงเกนทนยาทิ้งปกติถ้าดันเจนจะมาบนเพลย์บันทึกที่เป็นจีถ้าตอนท่าจะปีชิงกูเห็นสิมาตอนนั้นจะอิสายาไม่เป็นจำเป็นจะกลัวแห่งกันรันจังเมื่อกันได้ตามโปรเวทีให้ใครรับเป็นเจ้าให้นั่นนี่จะไม่นับปริบาใจให้กันมาใจให้กันจะกลัวคุยไปให้แบะเบี้ยต้องกรีดโดนเบี้ยต้องกรีดเทมโปแบะอิสายาอาเชียสส่วนที่เลเมทุงเลเมเคเมนที่เต็งแห่นารียมาจากอิสายาส่วนที่อาเชียส่วนที่เลเมทุงอาเชียเมเคอะเมนที่เต็งนารียมาจากการลงตู้ฉันไปเที่ยวบทโชว์จะปีก่อนเห็นเซ่เงินดันที่ชวนจะปีเห็นเซ่แต่โซดาเนี่ยที่ดุนดันจะปีก่อนเห็นเซ่ดินเล่นน่าทานได้แต่โซดาทานจะปีเห็นเซ่วิปโตอะไรชุงอ่ะจะขันจะไปเห็นเซ่ดูทุนเต้นจนจะวิปโตจะฟูเพลงให้มาจากจะดูน่าสิจะวิปโตจะจะทอดกัดซับไปให้กันดิจะเป็นกัดซับไปบ่อยเบ้น่าจะถึงโดนเบียการีเซ่มาเล่ทำโปเล่เด็ดๆน่าจะเนี่ยเราดูกันดูมาตัวภาษาหน้ามันก็บอกให้การนี้การตัวอะไรสดที่เป็นจันทร์เราคุยอาทุเซ่ให้เราเจนซงการนี้จะใส่เพลงการตัวเพลงบอกจะอินโดนีเซียใส่เพลงตั้งที่ตัวเพลงปีใส่เพลงขี้มันบนตัวดีระนาจมไปให้นานนี่แหละไปเที่ยวโปโลจีนนี่น่าทนตีกันการข่าวเลยจันที่สุดที่แบบนั้นน่าทุ่งอาจังก็ยังkalau tu apa song petatan jaga macam dulu nanti di beti kan cakap itu tempat cakap kalau tu macam buat sesuatu tapi kalau tu susah. Kan si tu nan gal ti sen chok chia apa tharau kol a kan ra ngai chia in be dong mi na cha ro chan na pe lom na ting khri thong cha rong a kan I tong ha kan vor thong cha thai chi luat nak dai na khordu se sham se ti kan thacham nak bi ka si nan lung ron ko khảo sát ti về bắt chém bọt thong à nhớ chân này có bắt chém bọt ti làm thì đang ăn đi tập bắt chém bọt cho cái tôiจะมองจะสารก่อนดันตีกับชมไม่จ้าอันนี้เราเช่นตัวโชว์ตัวพี่ก็เห็นเซ่ได้น่าตุ้มไหนเบี้ยกับเซ่กาโลตุ้มเซ่